เฮ้ยเจอแล้วบอกแล้วว่าไฮเทคโหพวกเราเก่งอ่ะเอ้ยเป็นไงล่ะสกายกดชวนมาไงอ่ะกดอินไว้มันมีเฟรนออนไลน์แล้วก็กดอินไว้ไปโอเคได้ละเอ้พูดยเราเก่งถึงอ่ะไม่กันเหมือนกันนะเนี่ยเจอกันนานเลยพี่เตลองทำดูสิแต่นี่คือวันนี้ไปส่งรูปจากสกายมาแล้วจากการหลังจากที่ไม่มีรูปลงเพราะว่ามือถือพังแล้วก็ใช้มือถือสกายถ่ายประมาณหลังๆคือใช้แต่มือถือสกายถ่าย ใช่แล้วครับแล้วพอจะส่งก็ส่งไม่ได้เพราะว่าไม่มีมือถือแล้วพอซ่อมมือถือเสร็จแล้วก็เนี่ยต้องนัดมาส่งเพราะว่ามันเยอะมากมันกี่กิกนะแต่ขนาดแค่เซตวันเดียวอ่ะใช่วันเดียว2-3กี่กิกกิกอะ3 กิกใช่ได้วันเดียวประมาณ600 กว่ารูปใช่วันนี้ก็เลยแต่เป็นนัดกันไปยิมแต่ว่าไม่ต้องคาดหวังว่ารูปจะเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นที่เดิมที่เดียวแต่แค่หลายๆหน้าเฉยใช่คือพี่เตเอากล้องไปเยอะมากอะมีกล้องใหญ่กล้องฟิล์มโทรศัพท์ครบเซตอะคือแบบพี่เตคือแบบมือพลวันอะมีมือพลวันแบบเวลาถ่ายๆใช่กล้องมือถือเกลียดกล้องเกลียดตัวฟิล์มเองที่มือเป็นเกลียดตัวเองที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายแบบมาค้นพบว่าสิ่งที่ถ่ายเยอะที่สุดก็คือมือถือใช่แล้วขณะที่กล้องใหญ่ที่เอาไปอะถ่ายน้อยมากแต่กล้องใหญ่อะ2 โลแล้วคือ แต่หรือว่าตอนที่สกายบอกว่าเดี๋ยวค่อยตอนที่บอกว่าอยู่บนอูฐอะแล้วแบบมันเอาจริงมันถือว่าขี่ง่ายเลยขี่ยากกว่าม้าอูดใช่ไหมอูดเหรออูดรู้สึกอันเนี้ยรู้สึกง่ายเพราะมันขี่เองอะไม่เออเป็นไปถึงไม่แต่อันเนี้ยรู้สึกมันมีคนยากเพราะอะไรรู้ปะเพราะมือหนึ่งอะพอถือของหลายอย่างอะแล้วมันต้องอ๋อกล้องกล้องก็อยู่ที่คอใหญ่ๆ2 โลนั้นอะแล้วก็แบอ๋บมีอมีกล้องอะไรอีกเยอะแยะดิจิตอลกล้องฟิล์มแล้วแบบมันก็มือหนึ่งก็ต้องจับไอ้ตรงแฮนด์อูฐอะไอ้ที่อ๋มันแล้วก็อโอ้โหรู้สึกว่าการขี่อูฐมันทรมานมากเพราะว่ากลัวมันกลัวตกกลัวกล้องตกกลัวตัวเองตกไปหมดอะอ๋อเออพอสกาย ก็ว่าทำไมพี่เตดูเกรงเก่ๆเพราะผมมีงดิเพราะว่าของมีเยอะกล้องอันเดียวมากแล้วแบบสุดท้ายก็เลยเหมือนแบบตอนที่อูฐมันลงบันไดอ่ะที่มันจะมีทางลงที่มันจะยากๆหน่อยจะได้ว่าที่มันชอบอืมอืมเดินลงอ่ะจำได้ก็เลยต้องเอาแบบกล้องฟิล์มกล้องเล็กๆอะสอดเข้าไปในพรมข้างหลังอูฐอ่ะที่มัน ที่เป็นรูอ่ะ ใช่ที่มันมีที่เป็นรูรูใส่เพราะว่าแบบถือไม่ไหวแล้วเพราะมืออะรู้สึกว่าต้องจับแฮนด์อูฐแน่นๆอะ แต่สุดท้ายกล้องไม่ตกที่อูด กล้องตกตอนจออ๋อไอ้ยกล้องกล้องไม่ตกกล้องมันตกตอน security ใช่ไหมเราแบบ ใช่ security ก็ที่เช็คอินเข้าไปเอาเลยเหลือเราจะเล่าตั้งแต่ไปอ่ะแรกเลยปะโอเคได้วันนี้มา recap ให้ทุกคนฟังดีกว่าเราจะรีแคปได้ ทริปอียิปต์กี่วันกี่คืนครับคุณไกด์เอ่อ7 วันเอ้ย7 คืนเอ้ยแปดเจ็ดวันปะ8 วัน 5 คืนรวมเครื่องบิน5 คืนแต่ว่าแบบมันแบบวันเดินทางมันก็เสียไปแล้วประมาณ2 วันถูกปะเพราะใช่ครับว่าเราบินแบบมีต่อไฟกันด้วยอ่ะความสนุกเนี่ยมันที่จริงกับอันหนังเนี่ยเป็นหนังที่จุดพีคมันเริ่มตั้งแต่ตอนเปิดเรื่องเลยเหมือนฟิลหนังฝรั่งเริ่มต้นหนังเดี๋ยวฝรั่งเนี่ยจุดเกรินกันเกินก่อนคือเราไปอียิปต์เนี่ยเราไปคือเราไปอะไรนะ ปากจะเกรินว่าอียิปต์มันคือแบบประเทศที่เรา2 คนแบบอยากไปมากแต่ว่าเป็นประเทศที่หาคนร่วมทริปไปด้วยยากมากเราจะเฉลยไหมมาว่าคนกที่ตอนแรกจะไปเราจะเฉลยดีไหมว่าคนที่ตอนแรกจะไปแล้วไปทำวีซ่าแล้วเราไม่ผ่านคือใครๆได้ได้ไหมเฉลยได้แหละเฉลยได้ปะไม่รู้อ่ะรู้สึกได้ปะได้ปะงั้นอย่าเพิ่งเฉลยเดี๋ยวขอไปถามคนนั้นก่อนบอกได้ไหมแต่ว่าให้ใบเอว่าก็คือเป็นเด็อกเจมทีวีคนหนึงเนี่ยแหละซึ่งเป็นน้องเป็นเป็นรุ่นน้องพรุ่วกเรานน้องพี่เตแต่อ่าว่าแต่ว่ามีความก็คือคนที่สนใจส่วนใหญ่จะเป็นคนสายเนิร์ดหมดเลยเนอะหมายถึงว่าสายแบบสายที่แบบอืมฟิลเนี่ยแล้วอีกเฮ้ยแล้วน่าแปลกอย่างหนึงก็คือในความสายเนิร์ดนี้มาจากโรงเรียนเดียวกันหมดเลยปะ อ้าวใช่เอาเขาตัดช้อยไปได้เยอะแล้วนะ แต่ว่าแต่ว่าเขามันแบบมันรีควายเรื่องวีซ่าแบบประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ยก็เลยแบบไม่ได้อืก็เลยอดมไปเลยใช่แต่ว่ามีคนอยากเดี๋ยวดูซิไปเยอะนะในค่ายอ่ะมีคนคอมเมนต์อุ้ยมีคนคอมเมนต์มีคนคอมเมนต์มาแล้วถูกไหมคอมเมนต์ถูกชื่อไหม บอกไม่ได้หรอกงั้นเราจะไม่บอโอเคกว่าถูกหรือไม่ถูกแต่โอเค ว่ามีคนคอมเมนต์มาแล้วไม่ส่วนนานี้อ่ะคงแบบมันไม่ใช่สไตล์นานี้ป่ะคือนานี้ไม่ใช่สายแบบตากตะกรรมเหมือนพวกเราป่ะนันนี้เหรอนันนี้ก็นั่นนี่ชอบอาจที่เย็นป่ะอาจจะได้นันนี้ชอบที่เย็นจะไม่ชอบอากาศร้อนมันแพ้ง่ายแบบอ๋อเออเดี๋ยวหน้าใช่แล้วหน้านู่นแล้วโอ้นี่นั่นงั้นขอแบบนี้เลยถ้าสูตรแพ้ง่ายอ่ะไปเนี่ยอาจจะแบบลำบากนิดนึงเพราะว่าที่เนี่ยฝุ่นเยอะมากถามสายคือไปวันแรกอะลงเครื่องอะใช่240 กว่าฝุ่นแล้วคือฝุ่นสีม่วงทุกวันแบบใช่ครับ
PM คือติดอันดับ3มั้งถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นอ่ะใช่ก็อันดับคือดูใน3ของโลกของโลกเราติดใช่ก็เลยเราก็มาเนี่ยแหละ มาเซอร์เวย์ก่อนนะเผื่อคราวหน้าใครอยากมาด้วยเนาะแต่อีก10 ปีเดี๋ยวค่อยไปใหม่นะใช่เราคุยกันแล้วว่าถ้าสูจะมาใหม่ต้องอย่างต่ำ10 ปีเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันเหนื่อยมากอ่ะก็คือตอนแรกก็คือก็พอจากสมาชิกที่ตอนแรกเหมือนจะมีสัก6 คนก็เลยเหลือ4 คนแทนอะไรเงี้ยพอเหลือใช่4 คนแทนก็ขาแต่ขาตอนที่ไปเราไปกัน2 คนเนอะแต่ตอนบินอ่ะใช่ปะใช่ครับเราไปสองแล้วก็สกายอ๋อแต่ความยังเด็กอยู่ความเศร้าไอ้ความเศร้าอ่ะเล่าไม่คแต่เริ่วามเศร้าวันนี้มตั้งแต่เดินทางจากบ้านไปอ่ะนี่คือเพราะวันนั้นอ่ะว่านี่คือปีคือวันที่แรกที่31ใช่ไหมใช่ แล้วแบบมันเราควรจะอยู่สักที่แล้วเขาดาวน์ดูผู้สวยๆอยู่แต่เนี่ยเราต้องดูผู้ที่จุดอยู่บนทางแบบอืมบนรถที่แบบบนทางด่วนอะใช่ปะสกายก็อยู่บนรถใช่ ป่ะตอนนั้นอยู่บนรถคือไฟล์ประมาณแบบตี 2กว่าเพราะฉะนั้นเราควรไปถึงแอร์พอร์ตประมาณแบบเที่ยงคืนอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ใช่แล้วมันเป็นต้องออกแบบเวลาคาบเกี่ยวอะมันก็คือแบบมันก็นี่คือจอดดูแบบจอดดูพลุอยู่บนทางด่วนทางของสกายด่วนเหรอใช่ของเขาดาวกับพี่ติ้งของผมก็คือแบบน่าจะอยู่บนสะพานอ่ะแล้วก็ขับรถผ่านแล้วก็เห็นแล้วก็เว้ยสวยจังคือแบบปกติไปสวดมนต์ข้ามปีพี่เต้มีหนวดด้วยเขากลับจากอียิปต์ไม่ค่อยได้โกนเลยอื้อหือนั่นแหละเนี่ยแล้วก็เลยก็คือตั้งแต่วันขาไปก็เลยรู้สึกว่าแบบแต่รู้สึกแปลกๆว่าสกายรู้สึกแปลกๆว่าตอนที่จะบอกว่ารู้สึกแบบรู้สึกแปลกๆตอนที่พอเขาดาวน์แล้วอยู่ในรถมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก่อนอ่ะมันแบบงงๆอ่ะงงๆชีวิตว่าทำอะไรอยู่แล้วก็พอไปถึงสนามบินอ่ะก็คนน้อยๆว่าสนามบินก็แบบโล่งๆอ่ะเพราะว่าช่วงที่แบบเที่ยงคืนตี 1ที่เขาดาวน์มันไม่ค่อยมีใครอยู่ที่สนามบินกันอ่ะใช่ก็คิดว่าไฟล์คงแบบไม่มีใครเขาอยากแบบว่าเขาดาวน์บนเครื่องบินหรอกมั้งเขาก็คงไม่ค่อยเลือกไฟล์นี้ใช่ก็เลยอืมเนี่ยแหละแล้วก็นั่งเครื่องไปแต่ว่าเนี่ยพอจุดพีคก็อยู่ที่เรานั่งเครื่องไฟแรกเราไปลงที่ไหนนะสเรากายบอกไปโดฮาเราไปลงโดฮาเพราะว่าจะทรานสิตไปต่อที่ไคโร เราใช่เราไปลงโดฮาซึ่ง ความแย่ความแย่บังเกิดตั้งแต่ยังไม่ถึงอียิปต์จุดพีคก็คือแต่ตอนแรกตั้งแต่แรกเราแยกทางก่อนเพราะสกายสกายเป็นคนประหยัดแล้วก็เป็นคนเจนซีที่ยังมีหลังที่แข็งแรงอยู่ก็เลยนั่งอีโคนี่แบบว่าเป็นคนแก่ก็เลยยอมเสียเงินได้เป็นพิเศษแล้วก็เป็นซีนที่บอกว่าเดินแยกทางกันแล้วก็แบบเราก็เราใช่ใช่เราก็แบเอ้บแยกยบ๊ายบายเดี๋ยวอีกอะไรบายนะบายเดี๋ยวอีก7 ชั่วโมงหรือเดี๋ยว3 ชั่วโมงนะเดี๋ยว7 ชั่วโมงอีกเจ็ดเจอกันใช่ป่ะชั่วโมงเจอกันนะ7 ชั่วโมงใช่แล้วใช่พอ7 ชั่วโมงใช่ไหมไปเจอกันใช่ไหมนี่ก็คือแบบขนของอะไรไปเรียบร้อยพอ7 ชั่วโมงเจอกันลงมาเจอกันแล้วก็เดินแบบรอที่ไหนโดฮาใช่ป่ะเดินโดฮาอยู่แล้วก็เดินเล่นเดินแบบเหมือนแบบดูอยู่ที่ฟรีที่นั่นกันประมาณสักพักเดินนิวฟีสักพักสักก็ถามว่าพี่อะไรนะถามพี่ได้เอากล้องมากี่ตัวปะ พี่เต้เอากล้องมากี่ตัวเราแบบกำลังจะตอบว่าเอามากี่ตัวแล้วเหมือนแบบสมองก็คิดขึ้นมาได้ว่ากล้องอยู่ไหนแล้วอืม แบบว่าคือกล้องเตทั้งหมดอะอยู่ในกระเป๋า carry on ที่เป็นกระเป๋าแบบ carry on กระเป๋าเดินทางใบเล็กอะซึ่งใส่ไว้ในอะไรนะเขาเรียกไอ้ที่เก็บของข้างบนศีรษะ ที่เก็บของข้างบน passenger แล้วตอนลงมาไม่ได้เอาลงมาคือแบบ อืมคือตอนนั้นใจคือแบบ เออแบบมันแบบมันรู้เลยว่ากูตายแน่คือแบบแย่แย่เลยอ่ะเพราะว่าแบบเพราะในนั้นคือกล้องแบบกล้องแพงมากเอาพูดจริงกล้องคือแพมูลค่างมากกล้องแบบเออกล้องไลกาตัวหนึ่งพร้อมเลนส์ไลกาตัวหนึ่งกล้องฟิล์มคอนแทคตัวหนึ่งแล้วกล้องลิโก้อันหนึ่งคือทั้งหมดอยู่ในนั้นหมดเลยแล้วก็ฟิล์มอีกประมาณแบบสิบอืกว่าม้มวนคือใช่เป็นคลังสมบัติกล้องอ่ะซึ่งอยู่ในนั้นหมดเลยอะแล้วประเด็นคือมันเป็น connect flight ซึ่งแบบหมายถึงว่าจริงๆแล้วลำนั้นมันไปไหนต่อนะสกายมันก็คงกลับกรุงเทพป่ะหรืออะไรอ่ะ คิดว่าไปต่อนะแต่ไม่รู้ไปประเทศอะไรต่อแล้วคือแบบเหมือนว่ามันไม่ใช่เออจุด destination แล้วมันคือแบบมันเป็นระหว่างมันคือไปลืมไว้บนระหว่างทางอ่ะอืมก็เลยอืมแบบตอนแรกแล้วคือระยะเวลามันสักพักหนึ่งแล้วอะนึกคือคิดว่าเครื่องเขาน่าจะใช่ออกแล้วใช่ปะแต่สุดใช่ท้ายก็คือเหมือนแบบนี่คือยังไม่บอกโลกสกายเลยมากเลยนะตอนแรกแล้วคือแบบว่าคือตอนแรกเราลงอันหนึงแล้วก็เหมือนเราต้องนั่งรถต่อมาจากไอเนี้ยจากเครื่องบินมันไม่ใช่ลงงวงช้างเราขึ้นเกียรใช่ไม่ลงวติเลยงช้างด้วยคือลงเครื่องบินแล้วก็นั่งรถต่อเข้ามาแล้วแบบมันเป็นสนามบินที่ใหญ่มากมันเป็นเหมือนฟีลแบบมันเป็นชุมทางอ่ะมันเป็นชุมทางที่ทุกคนมาต่อเครื่องที่นี่ป่ะมันก็เลยเป็นสนามบินใหญ่ๆอืมแล้วก็แบบมันแบบเขาเรียกสนามบินมันใหญ่มาก
ตรงดิวตี้ฟรีมันก็ใหญ่มากนึกออกปะแล้วแบบใช่พอใช่ลืมแล้วมันไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะถามใครไม่รู้เอจะอะไรเลยออ่ะแล้วพอเหมือนไปถามตรงอินฟอร์เมชันนะเขาบอกให้ไปอีกที่หนึ่งอ่ะแล้วซึ่งแบบเกตมันคือเกตตรงกันข้ามอ่ะคืออ๋อเดินแล้วเดินอีกไม่แต่ตอนที่ไม่ถึตอนงสักทีตอนที่รู้ตัวแล้วอ่ะคือตอนที่กำลังจะขึ้นไฟล์อีกไฟล์หนึ่งแล้วถูกปะอีกแป๊บเดียวจะใช่ขึ้น ใช่กำลังเดินมาก็คือจากโดฮากำลังจะไปที่อียิปต์แล้วอ่ะคือเพิ่งรู้ตัวอืมตอนนั้นแล้วก็ไม่รู้จะทำไงคือเครียดแล้วก็ไปต่อคิวจะถามอินฟอร์เมชันแล้วสักพักก็เลยเหมือนตัดสินใจไปถามที่เป็นคนอ่ะที่แบบแบบฟอนเดสข้างบนใช่ไหมฟอนเดสใช่แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวลองดูให้แล้วเขาก็ไปรีบไปเอาให้ซึ่งแบบก็เลยให้สกายอ่ะไปที่เกตก่อนแล้วไปบอกไปเขาว่าที่เกตก่อนให้รอหน่อยว่าแบบถ่วงเวลาถ่วงเวลาให้หน่อยว่าแบบจะรอกระเป๋าอะไรเงี้ย เอแต่อลืมบอกสกายอย่างหนึ่งอะในใจตั้งแต่ตอนที่หายเลยนะคือเคยใช้ท่าไม้ตายเนี่ย2 ครั้งแล้วก็คือหมายถึงว่าเคยทำหายคิดเนี่ยอีกหลายรอบแล้วไม่เคยทำแบบเมื่อตอนแบบ6-7 ปีที่แล้วเคยทำกล้องไลกาหายในห้องน้ำห้างแล้วก็คิดแบบพอตั้งแต่ตอนหายอะแล้วก็เหมือนแบบไปติดต่ออินฟอร์เมชันทุกที่เขาก็แบบบอกไม่มีใครมาส่งคืนอะไรเงี้ยก็คิดในใจว่าแบบถ้าเจอจะเอาเงินไปบริจาคโรงพยาบาล10,000 บาทครับแล้วโอ้ก็กำลังจะออกจากห้างก็มีประกาศบอกว่ามีคนเก็บกล้องไลกาที่ได้กล้องได้เอให้มาเอา อก็เลยโอนเดี๋ยวนั้นเลยแต่ครั้งเนี้ยรู้สึกว่ามันแพงของมันแพงมากตอนที่พอหายอะก็จินตนาการใจว่าถ้าได้คืนจะบริจาค20,000ทันทีครับจะบริจาคเงินสองอืมหมื่น เออ ก็เลยแบบซึ่งได้คืนจริงรับปีรับปีใหม่ก็เลยบริจาคมูลนิธิรามาไป20,000เลยเพราะว่าอ๋อเพราะเรียบร้อยว่าได้คืนไปแล้วใช่ไหมเรียบร้อยไปละเออดีมากถือว่าได้ทำบุญถือว่าทำบุญต้อนรับปีใหม่ก็เนี่ยก็สุดท้ายก็ทันแบบฉิวเฉียดมากคือแบบเป็นวิ่งไปที่ใช่เกตแต่จริงๆต้องขอบคุณพี่พนักงานคนนั้นนะที่ตรใช่งหน้าฟอนต์อ่ะคือเขาถใช่เขาแบบ อดป้ายอ่ะถอดป้ายแล้วเหมือนแบบรีบวิ่งไปเลยอ่ะใช่เขาแบบคือเวลามันสั้นมากแล้วแสดงว่าเครื่องบินมันต้องอยู่ไม่ไกลจากนั้นมากป่ะเขาถึงไปเอาทันได้มันต้องโชคดีมากประมาณหนึ่งอ่ะไม่งั้นมันแบบเหมือนเขาน่าจะไม่มีทางนั่งรถกอล์ฟไปปะน่าจะแบบน่าจะนั่งรฟิลถกอล์ฟรีบๆนั่ใช่งรถกอล์ฟไปใช่โอ้ใช่ใช่น่ารักมาโหกพี่คนนั้นเนี่ยก็เลยประเดิมด้วยการลืมกล้องแล้วก็อืมเนี่ยแหละแล้วเราก็ไปต่อไปถึงอียิปต์เลยใช่ป่ะใช่แล้วก็ไปถึงไคโรซึ่งไคใช่โรวันถึงไคโรแล้วแรกเหมือนจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเนาะถึงไคโรวันแรกเราไปพิพิธภัณฑ์กันป่ะใช่ไปเป็นไอเนี้ยไปไอสามเหลี่ยมที่คล้ายๆพีระมิดแต่ไม่ใช่พีระมิดอ๋ออะที่เป็นอนุสรณ์ไม่ตอนอนุสกำลังจะรณ์อะไรเนี่ยเข้าเมืองจะได้ป่ะที่เขาถามว่าเคอร์บูเวเคอร์บู อ๋อไอที่เหมือน security ใช่ป่ะที่ไม่ใช่ตมด้วย ใช่แล้วเขาถามว่า come from where แล้วก็ come from แล้วก็ where แล้วแบบยืนงงแล้วเป็นภาษาที่เหมือนเขาสำเนียงที่ฟังยากๆนิดนึงอ่ะเราก็ไม่รู้ใช่จะตอบอะไรแล้วเขาก็ไม่ให้ผ่านไม่ให้ไปสักทีอ่ะสุดท้ายพอฟังดีๆอะเขาถามว่า come from where come from where แต่คนดูดุด้วยเก็ตว่าเขาดูแบบไม่ให้ผ่านอะ อื come from ม where แล้วเราตอบไม่ได้อ่ะแต่ถ้าเป็นคนไทยที่จริงมันที่ถูกต้องมันคือ where you from ป่ะหรืออะไรอ่ะมันไม่ได้ where you from มากกว่าคือคำก็ come from where หรืออาจจะแบบหลักไวยากรณ์ไงหลักไวยากรณ์เขาอาจจะคล้ายๆประเทศไทยปะแบบถ้า come from where มาจากไหนเอ้าเหมือนประเทศไทยเลยใช่เหมือนประเทศไทยเลยเหมือนประเทศไทยเลยแล้วตอนหลังเราแพนิคกันมากที่เขาเจอดุอะพอไปบินอีกไฟล์หนึ่งอะพอเขาถามอะไรไม่รู้ตอบตอ domestic บตอบไทยแลนด์ไว้ก่อนเลยกลัวเอกลัวโดนดุอก็เหมือนมา domestic อีกกันแล้วแบบเข้ามาอย่างนี้เหมือนกันแล้วอยู่ดีเขาก็อะไรวะเขาพูดอะไรไม่รู้แบบฟังยูยากๆเหมือนกันใช่ปะ ใช่แบบยูอะไรวะยูยูแบบยูอะไรวะ ไม่แล้วมันสกายโดแปลกๆอ่ะนมากแล้วสกายตอบไม่ได้ใช่ปะตอนนั้นอะใช่แบบไปเลยอ่ะแบบช็อกไปเลยอ่ะอยู่เฟรไหมอยู่เฟรอะไรเงี้ยอยู่เฟรอย่างเงี้ยใช่แล้วตอบไม่ได้แล้วที่จริงคือเขาถามว่าจะไปไหนปะตอนนั้นอะใช่ใช่ใช่น่าจะไปไหนแต่ไม่รู้อะไรตอบไทยแลนด์ไว้ก่อนเพราะไทยแลนด์ตกใจเพราะไทยแลนด์ อ๋อรู้ละเอพอหลังอจากที่พอเราถึงอียิปต์มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือพอเราถึงโรงแรมแล้วเราไปตรงพีระมิดปลอมไม่ใช่ปลอมเป็นแบบมันเป็นเหมือนพีระมิดแต่ไม่ใช่พีระมิดอะ ใช่ใช่เป็นอนุสรณ์สถาน something แล้วเราก็ไประลึกพิพิธภัณฑ์นี่กันด้วยพิพิธภัณฑ์อะไรนะพิพิธภัณฑ์ที่มีฟาโรห์หลายๆองค์ที่มีแบบรวมอ่ะรวมรวมหลบศพฟาโรห์หลายๆมัมมี่หลายๆองค์ไว้ที่นั่นอะจำได้ปะพิจำพิธภัณฑ์มัได้จำได้มมี่อะที่เข้ามาแล้วมันมีเหมือนแบบว่าโชว์เป็นแบบจอจอที่ยิงแบบใช่สกรีนมาอันนั้นคือการประเดิมการเที่ยวครั้งแรกก็คือการเดินพิพิธภัณฑ์ซึ่ง
จะบอกว่าเป็นเหมือนแบบไม่เคยมีเพื่อนเดินที่เนิร์ดแบบในปกติที่แบบคนอื่นเขาจะแบบเดินดูแต่ว่าเดินนี่คือเราแล้วก็ไปปะถามกันทุกแต่นี่คือเราถามใช่กันทุกแบบอันนี้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ยังไงทำไมอันนี้เป็นอย่างเอนี้ทำไมอกะโหลกนี่วิเขาเคราะห์จะหน้าตาเป็นยังไงตอนนั้นเขาเป็นทำทรงไหน ไมผมเขายังดกกันอยู่เลยใช่ทำไมทำไมผมตอนแรกเรานึกว่าเป็นผมปลอมเลยทุกคนเพราะเราแบบมัมมี่ใช่อ่ะมีผมเป็นยวงๆอ่ะแต่เขาบอกเป็นผมจริงอ่ะทุกคนพออืมีความรู้ไหมมว่าผมที่เป็นเคราตินมันอยู่ได้นานขนาด2 3 4 พันปีเลยเหรอหรือว่าเป็นเพราะเขาแต่สิ่งอยู่ในหรือเป็นเพราะเขาอยู่ในโดนแบบใต้ดินเหรอpreserve ไว้จากในแบบในโรงที่มันไม่มีอากาศอะไรเงี้ยป่ะมันเลยไม่ถูกแบบออกซิเดชันอะไรอย่างงี้ป่ะช่วยทำมือหัวใจหน่อยนี่ครับโอเคใช่ซึ่งก็เลยทำให้ผมยังอยู่อะไรอย่างงี้เกี่ยวป่ะ อันนี้ถามคนดูหรือถามผมนะในถามคนดูเนี่ยนานมันได้อยู่แล้วเขาบอกได้เหรอใช่แต่เราแบบเราสงสัยกันทุกเรื่องกันถามว่าอารยธรใช่รมอียิปต์เฮ้ยแล้วทำยังไงถึงจะมีอารยธรรมอะไรถึงปัจจัยอะไรถึงจะเรียกอะไรถึงคือเรียกคำว่าอารยธรรม define คืออะไรก็ถามกันไปเรื่อยๆคือเป็นการถามที่แบบเป็นการเดินไปทางที่สนุกดีเพราะไปเจอแบบคนประเภทเดียวกันที่แบบเป็นเขาเรียกว่าเจ้าหนูจำไหมคูณ 2ใช่ใช่แล้วที่เราถามกันได้ว่าทำไมเขาตัวกันแบบคือเขาสูงไม่ได้เยอะเลยนะเขาสูงแค่แบบ160 ถึง 170ใช่ใช่แล้วแบบดูแบบไม่ สมัยนั้นสเราเลยไม่ร้างกันได้ยังไงรู้ว่าแบบแล้วเราอยากรู้ว่าออริจินของคนที่นั่นหน้าตาทรงประมาณไหนเนอะหมายถึงว่าเป็นแบบอืลักษณะมแต่ตอนหลังเราก็เริ่มได้คำตอบขึ้นเรื่อยๆว่าเป็นคนแบบก็จะเป็นทรงแบบเหมือนเขาอยู่อียิปต์มันอยู่ใกล้ๆจะเป็นทางข้างบนแอฟริกาที่จะติดเอเชียกับพวกแบบอะไรอย่างนั้นด้วยเขาก็เลยจะดูไม่ใช่แบบเหมือนพวกแบบแอฟริกาตรงข้างล่างมากๆอะไรน่าจะอาจจะคนละทรงแต่เขาจะเป็นผิวดำแดงเลยใช่ไหมที่เขาบอกอะผิวสีใช่ใช่ดำแดงครับใช่อ๋อแล้วก็เมคอ๋อ อัพเขาเมคอัพนั่นตลอดเลยใช่แต่อะไรนะตลกมากอย่างหนึ่งที่เราไปพิพิธภัณฑ์แรกกันจำได้ว่าสกายที่เขาห้ามถ่ายรูปมัมมี่เลยอ่ะโอ้โหแล้วจำได้แล้วมีคนแอบถ่ายรูปทุกคนมีคนแอบถ่ายรูปใช่แล้วแล้วทีเนี้ยก็มีคนไปฟ้องมั้งแล้วก็เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่มาจับแล้วเขาจับผิดคนมาจับพวกเราที่เราอืไม่ได้ทำอะไรมเลยเราไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะใช่แล้วเจ้าที่ก็เลยมาแล้วจับแล้วขอมาหาค้นอ่ะขอค้นโทรมาศัพท์จับแล้วมาค้นมือถือเราแล้วก็บอกว่าให้เปิดให้แบบเปิดรูปให้แบบอะไรอย่างเงี้ย last picture หน่อยอะไรเงี้ยเราก็รีบแบบบริสุทธิ์ไงก็เลยรีบที่นี่ไงไม่ได้ถ่ายจริงๆอะไรเงี้ยแล้วสกายก็ถามว่าหรือว่าเราจะไปฟ้องเขาดีว่าคนไหนเป็นคนถ่ายเพราะเราอยู่ใช่กับคนที่ตอนที่เขาแอบถ่ายเราอยู่ด้วยจะได้ปะเราอยู่ใช่กับเขาเลยเออเรามีรางวัลนำจับไหมนะเรามีรางวัลนำจับไปเดี๋ยวไปแฉใช่มันโมโหแล้วโมโหแบบไม่ได้ทำอะไรเลยโทรศัพท์ก็ไม่ได้หยิบออกมามาจับผิดกูอีกกูเป็นแพ้นี่มาจับรับบาปเฉยเอๆใช่อเนี่ยแหละก็วันแรกเราก็เลยไปแค่มิวเซียมที่เดียวปะใช่มิวเซียมแล้วก็เอ่อพีระมิดสามเหลี่ยอ๋อมอะไรแบบนั้นนะ รู้แล้วสกายจำได้แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งวันแรกอ่ะพอกลับมาถึงใช่ปะพระอาทิตย์มันตกดินสวยมากจำได้ปะที่อ๋อที่โรงแรม จำได้แล้วจำได้นี่คือความเรียกว่าเป็นความซวยแบบลูกโซ่ความซวยต่อเนื่องจากทรานสิตนี่คนทรมานเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวมีก็คือภาพประกอบเบื้องหลังอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูเดี๋ยวลองให้ดูก็คือเพิ่งเห็นรูปที่สกายส่งมาที่แอบถ่ายมันน่าเกลียดมากเลยมันหน้าแบบมันดูไม่เอาอะไรแล้วมันเหนื่อยมันแบบมันเอท้ออมันอะไรหมดเลยคือแบบก็คือพอกลับมาถึงที่โรงแรมก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้จบวันละได้พักละอืมเห็นพระอาทิตย์ตกดินสวยมากอยากถ่ายรูปมากแต่กล้องที่บอกว่าอยู่ในกระเป๋าลักเกจนั่นใช่ปะกระเป๋าเดินทางใบเล็กอะพอก็จะเปิดออกมาปรากฏกระเป๋าล็อกเปิดไม่ได้เพราะเต้ไม่เคยตั้งรหัส กระเป๋านั้นมาก่อนแล้วเขาอ่ะเหมือนฟีลพอเขาเจอแบบมีคนไปเอาให้อะเขาล็อกไว้ให้แล้วก็ตั้งรหัสให้เลยอ่ะคือเขาน่าจะหวังดีแหละใช่แล้วเขาตั้งรหัสเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้คือตอนแรกนึกว่าหรือเราตั้งเราลืมก็เลยเอารหัสที่เคยมีทั้งหมดในชีวิตมาก็เปิดไม่ได้ก็เลยคิดว่าเราจะทำไงดีตอนแรกจะทำลายถามสกายว่าเออทำไงได้บ้างใช่ใช่ก็เลยถามเราเอาจริงว่าเราเพิ่ง ChatGPT เยอะมากเลยนะชิปเนี่ย Gemini ChatGPT แล้วพวกเนี้ยใช่ใช่ใช่ก็แต่ตอนแรกคือแบบเราลองทุกเลขนะที่เป็นแบบเบสิกเอาเขาตั้งรหัสเขาคงแบบตั้งรหัสที่แบบว่าเอ้ยศูนย์ศูนย์ศูทุกคนคงนย์แหละคิดได้999เอออะไรเงี้ยแล้วแบบเลขตองก็เลยล็อกเนี่ยกดหมดแต่สุดท้ายพอมันไม่ได้หมดสักเลขใช่ปะก็เลยใช้ท่าไม้ตายก็คือถ้าถ้าไม่ได้ฉลาดแต่พยายามแต่อดทน ใช่เลข คือถ้า มันมีทั้งหมดกี่ตัว3 ตัวไม่คือตอนแรกท่าที่ฉลาดคือท่าอะไรนะที่สกายที่เขาแนะนำมาที่บอกว่าให้ให้หมุอ๋อนไปแล้วมันจะมีเสียงคลิกอะไรแบบคลิกไปเสียงมันจะแตกต่าง คือก็ไปเสิร์ชเสียงมาว่าจะมีแบบ NC อะไรไม่รู้อะชื่อไอตัวสมาร์ทล็อกอะเออใช่แล้วมันจะแบบมันจะมีเสียงเขาบอกว่าถ้าคลิกไปที่ถูกเลขมันจะมีแบบเหมือนความรู้สึกแปลกๆกว่าเลขอื่นอะไรเงี้ยให้ใช่ทำอย่างนั้นนะเจอ3 อันแล้วมันก็จะใช่
แต่ถ้าเป็นอีนิวมานิวจะทำท่านั้น แต่เราตอนแรกพอเราทำท่านั้นไม่ไหวแล้วรู้สึกว่ามันไม่แตกต่างกันมันเหมือนจะมีแตกต่างนะแต่มันแบบมันเปิดไม่ได้อะ คือแบบแตกต่างแล้วไงต่อแบบ ใช่ก็เลย มันมีตั้ ง ง ง 3 วันๆก็เลยสุดท้ายก็เลยใช้ท่าไม้ตายก็คือคนขยัน 1 ถึง 999ป่ะใช่ถ้าขยัน ถ้า แต่ ไม่ตายคนขยัน แต่ขยันแล้วก็คือผ่านด้วยนะหมายถึงว่าเราผ่านเลขที่ถูกต้องไปแล้วครั้งหนึ่งจำได้ปะ ใช่คือคือตอนแรกพี่เตแบบว่ากิฟอัพแล้วอะแบบตอนแรกพี่เตไปประมาณ90แล้วแบบโอ๊ยเดี๋ยวค่อยแล้วกันไปถ่าย แล้ว พระ ส อาทิ กา ต ย ย์ ก็ ต่อ มา กัน ทำ แล้ว ต่อให้ ผมก็ทำต่อ แล้วสกายก็ทำต่อถึง300กว่าป่ะ300-400ประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ยังไม่เจอพี่เตก็เลยมาทำต่อใช่ป่ะถึง999ใช่ แล้วก็ แล้วก็ เชี่ยอะไรวะเนี่ย999 ไม่ แล้ว ได้ ยังไม่ อีก ได้ สรุปก็เลยมาวนต่ออีกทีก็คือเจอได้ที่เลข1เลยนะ14914อะไรสักอย่างซึ่งเป็นเลขที่แปลกมากไม่ใช่ของเตแน่นอนเตไม่เคยมีเลขนี้ในชีวิตอ่ะนี่ไงใช่ 149148ไม่รู้ทุกคนมีคนขอเลขจะไปซื้อหวย นี่คือยังไม่จบวันแรกเลยปะนี่คือจบวันแรกที่แค่นี้ปะแล้วเราก็ทำอะไรต่อนะสกายแล้วก็นอนวัน แล้วปะแรกอันนี้ก็นอนแล้วถ่ายพระอาทิตย์ลงไปกินข้าว ใช่ เออไม่มี ไม่ อะไร แต่ แล้ว ค นะ วามแปลกคือไอ้ carry on อ่ะพี่เตคือคนปกติอ่ะเวลาเขาได้คืนมาจากไอ้ตรงฟอนต์ที่เขาเอามาคืนให้แล้วอ่ะแบบเราควรเช็คของตั้งแต่ตอนนั้นเลยกันว่าเอ้ยของหายไปหรือเปล่าแต่ ไม่ พี่ แต่ เต ว่า คื อั อน แบบ เนี้ย เพิ่งกลับมาเช็ค ไม่แต่อันนี้ที่ไม่ได้เช็คเพราะว่ามันต้องมีแบบชนักอย่างหนึงคือมันต้องรีบเพราะมันคือเลยเวลาบอร์ดแล้วอะแล้วที่สกายบอกไป อ๋อ รอให้อยู่ก็เลยวิ่งพอได้มาก็ขอบคุณแล้วก็วิ่งเลยอะวิ่งไปที่เกตกลัวตก เออ กลัวตกไฟล์จากโดฮาไปอียิปต์ไม่เราก็เห็นเขาล็อกไว้ด้วยเขาล็อกไว้ด้วยเห็นปะเขาคล้องล็อกอะไรไว้ให้เป็นพลาสติกอะ ที่เป็นเหมือนของสายการบินใช่ไหมที่เขาล็อกให้ ใช่ก็เลยไม่เช็คอะไรเลยก็เลยแบบว่ะก็เลยไม่เช็คก็เลยวิ่งมาเลยอะชอบมากแล้วเพิ่งมาเช็คตอนโอ้ยดี ตอน ไม่ ถึง ผิด ห้อง ไป แล้ว ก็เลยจบวันแรกแบบก็เป็นวันเหนื่อยๆเนอะวันเหนื่อยๆวันหนึ่ง ใช่ แต่วันถัด ใช่ มา ใช่วัน อะไร นี้ปะนะที่เราจะนอนกันแล้วแล้วแล้ว มีคน ได เคาะ ร์ ประ เป่า ตู ผม ปะ พังไม่ใช่ใช่ ใช่ มีค ใช่ นเคาะ วัน ประ นั้น ตู แหละ ใช่ มี วั คน นนี้ เคาะ ปะ ประตูด้วย มีหลายเรื่องมากวันแรกเนี่ย คือมีคนเคาะประตูแล้วก็ไปเปิดดูแล้วก็ไม่มีใครอ่ะทุกคนคืออะไรอ่ะ เราคิดออกป่ะว่านี่คืออียิปต์อะอารยธรรมใช่ แบบ5,000 BC 5,000 อะ ปีนั่นแหละแต่ตอนกลางคืนที่ตลกก็คือเหมือนไดร์เป่าผมเสียแล้วสกายก็เลยโทร ใช่ ให้เขามาซ่อม โทรให้มาซ่อมแล้วก็ไม่มาสักทีไม่มาเลยจนพี่เต คื เข้า อตอน อาบ แรกจะรีบน้ำละ นอนแล้วคือจนแบบโอ้ยช่างมันแล้วปล่อยจนผมกูแห้งเองละอยู่ดีๆก็ดึกก็อ่ะก็มาซ่อมแล้วมาซ่อมก็อยู่ดีๆก็ตอนแรกอยู่ในห้องในเป่าผมธรรมดาไม่มีอะไรเฉพาะออกมา รอบแรกยังไม่อะไรรอบแรกยังไม่อะไรพี่เตที่เอาออกมาแล้วก็you can แบบว่าuse it outside นะ แล้วมันก็กลับไป ตอนแรกเราก็นึกว่าจบละก็ใช้ข้างนอก ปรากฏกลับมา ตามแบบเหมือนแบบตามช่างมาเพื่อซ่อม ตามช่างมาเพื่อจะมาซ่อมไดร์นึกออกว่ามีช่างปรากฏช่างไม่ทำอะไรกับไดร์รู้ป่ะช่างทำอะไรช่างไปปีนบันไดขึ้นไปเปิดเพดานอ่ะ แผงวงจรแผงวงจรในห้องอ่ะ แล้วก็กูงงว่าแบบเปิดแผงวงจรทำไมกูไดร์เสียคือแบบไดร์เสียเพราะไม่เอาอะไรไปเพราะไม่เอาไดสันไปเห็นไหม เนี่ยถูกต้อง ขอโทษพื้นที่ไม่พ ก็ อ เลย คนอีแปลกๆก็เลยอยู่ดีเขาก็ขึ้นไปซ่อมแผงวงจรอะไรไม่รู้สุดท้ายก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไดร์แล้วก็ไดร์ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีปะ ใช่ หรือไงอ่ะ แล้วเขาแบบปิดโดนปุ่มอะไรไม่รู้ทีหนึ่งไฟดับ อีกปุ่มหนึ่งแอร์ดับอย่างเงี้ยปิดปิดจากง่วงกูตื่นละ ใช่ก็เลยเป็นวันที่จบวันแบบงงสุด จริง อะไร เฮ้ยวันแรกแบบเรื่องเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย ลืมไปแล้วเหมือนกันเนอะแล้วก็วันที่2เราไปไหนกันนะ วันที่2คือบินไปจากไคโรไปลักซอร์ แล้ว ใช่ปะ ก็เลยงงว่าเราไปอยู่ที่นี่ทำไมตั้งแต่แรกทำไมเราไม่ไปที่นั่นตั้งแต่แรกเนอะ เหมือนมันไม่มีไฟเพื่อไปลักซอร์โดยตรงมันต้องมาไคโรก่อน ใช่ซึ่งแบบเราก็พออยู่ที่เนี่ยยังไม่ทันพักแค่ตอนนอนอ่ะก็ต้องตื่นมาตี 4ป่ะเพื่อบินไปอีกที่หนึ่งอ่ะใช่ป่ะ ใช่ทรมานมาก แล้วก็บินไปก็ไปถึงลักซอร์มีอะไรนะ ลักซอร์เล่าอะไรดีอะเล่าไกด์ไหมไกด์ต้องเล่าปะ ลัก ไก ซอ ด์ ร์ ที่เข็นก ลั ระ กซอ เป๋า ร์คืออะไรนะที่เราไปซื้อเสื้อผ้ากันป่ะ ลักซอร์ใช่เราไปถึงเราไปซื้อเสื้อผ้าไปฟิตติ้งไอ้รูปนั่นแหละรูปที่เราถ่ายที่พีระมิดกันที่วิดีโอล่าสุดที่เราลงกัน
ไม่แต่ว่ามันมีอันหนึงที่เรายังไม่ลงคือเราไปซื้อสิ่งที่เรามันคิดว่าจะเป็นอียิปต์แต่มันเอามาแล้วมันดูแบบดูงงด้วยดูไม่ใช่อียิปต์เลยอ่ะแต่ตอนฟิตติ้งก็หนุกดีเหมือนกันนะฟิตติ้งคือแบบลองหลายชุดมากใช่ใช่คือแบบอยากจะเป็นคนท้องที่ไงก็เลยแบบอืมก็เลยก็เลยอะไรนะก็ลองหลายแบบแล้วสุดท้ายก็ได้แบบเบสิกมาที่เป็นสีเขียวใช่ป่ะใช่ใช่แล้วนั่นทำคือสีอะไรต่อเนี่ยวันนั้นใช่ไหมวันนั้นก็เข้าโรงแรมเลยอ๋อใช่วันนั้นเข้าโรงแรมแล้วก็ออกมาล่องแม่น้ำต่อใช่ปะวะอ๋อหึอ๋อไม่ใช่ไปวันนั้นใส่ชุดวัดก่อนไปวิหารก่อนรอบนึงวันนั้นคือใส่ชุดอะไรวิหารเล็กอ่ะวันนั้นขอคิดเราไปวิผมหารเล็กใช่ป่ะวันนั้นแล้วก็ล่องแม่น้ำใช่ใช่ป่ะ วิหารเล็กใช่แล้วก็ล่องแม่น้ำล่องเรือชื่ออะไรจำไม่ได้ละอ๋ที่อเป็นเรือใบรู้แล้ววันนี้มีตำนานอะไรตำนานที่บอกว่าคือทุกอย่างอะมันตอนนั้นเกิดเกือบตายปะมันเร็วตอนนั้มันนเสียวตายเร็วหมดทุกอย่างมันเร่งหมดเพราะว่าเราอะอยากเราไปไม่กี่วันแต่เราอยากเก็บให้ครบเราก็เลยอยู่วิหารได้แป๊บเดียวเราก็ต้องรีบมาล่องเรือที่แม่น้ำใช่ปะแล้วพอเราขึ้นไปใช่ ล่องเรือมันเป็นสิ่งที่แบบเรารู้สึกดีมากที่เราไม่พลาดเพราะมันแบบ Amazing จำได้มากไหมสกายที่เราพูดเลยว่าแบบโหมันเป็นฉากที่สวยมากที่แบบตอนที่ก่อนที่จะลงเรือที่มันเป็นแบบภาพพระอาทิตย์กำลังจะตกดิพระอานแล้วก็แบบทิตย์กำลังตกดินเดี๋ยวเราจะลงรูปนี้ให้ดูนะทุกคนมันเป็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วก็แบบเป็นเรือเต็มไปหมีมดเลเรือใบยอะเป็นแบบอืมสวยมากมันสวยมากแล้วเราก็ดีใจมากที่เราพอเราลงไปแล้วก็ถ่ายรูปกันไม่หยุดเลยถ่ายแล้วมันในรอบตัวเราก็เต็มไปด้วยเรือแบบเดียวกับเราอะลงไปดูพระอาทิตย์กันใช่เยอะไปหมดใช่คือแบบแต่มันสวยมากจริงๆทุกคนแต่แบบสวยจนแบบถ่ายไปสักพักอืมเมื่อไหร่จะหยุดสวยอ่ะขี้เกียจถ่ายแล้วใช่ เมื่อยมือใช่ใช่คือแบบเราพูดเลยว่ามึงอยู่สวยเหอะคือแบตกล้องกูจะหมดอะไรก็แบบแล้วก็สุดท้ายก็มันก็เราก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆก็จนสุดท้ายนั่งเริ่มนั่งแบบชมบรรยากาศละใช่ปะแล้วสักพักก็เอ๊ะใช่ใช่พระอาทิตย์เริ่มตกดินละเริ่มเริ่มไม่มีอืมเริ่มแบบเริ่มมืดลคืองแล้วเริ่มตอนนั้นอ่ะโพสิชันการนั่งเรือคือพี่เตเริ่มหยุดถ่ายแล้วก็แบบไปนั่งแล้วก็ การ snap ที่เตเอาหยุดถ่ายได้ส่วนผมอ่ะนี่แสดงว่าถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะอันนี้ถามพูดเล่าให้ฟังก่อนว่าเพราะจริงๆเป็นคนถ่ายทุกอย่างถ่ายแบบทุกอย่างที่มีในโลกอ่ะใช่การที่หยุดถ่ายได้แสดงว่ามันต้องแบบถ่ายมาเยอะแล้วมากจริงๆอ่ะ แล้วก็พอเริ่มใช่ใช่ถ่ายแล้วเราก็เริ่มนั่งชมวิตอนนั้นอ่ะวแล้วใช่ปะตอนนั้นผมมาไปอยู่ตรงหัวเรือแล้วผมก็นอนนอนสกายนอนแล้วก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมเราเริ่มอยากกลับแล้วอยากไปกินข้าวเย็นกันละมันจะอืม ขึ้นหรือยังว่าเรือมันจะล่องเสร็จสักพักมองไปรอบๆไม่มีเรือลำไหนอยู่ใน จากแบบน่าจะเป็นร้อยลำอ่ะตัวนั้นอ่ะจากเป็นร้อยคือแบบร้อยลำอ่ะตอนนั้นมีแค่เราลำวันแอนด์โอลำสุดลี่ท้ายจริงๆอ่ะคือไม่ได้พูดเวอร์คือมองไปรอบ360 องศาไม่มีเรือเลยสักลำอ่ะแล้วมันมืดแล้วอ่ะใช่แล้วก็แบบว่าแล้วเรือเออแล้วเรือนั้นอ่ะมันเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ช้ามากอ่ะคือหอืมมายถึงว่ามันไม่สามารถกลับเข้าฝั่งได้แล้วคือเขาสื่อสารกันแล้วว่าเขาจะพาเราไปส่งที่โรงแรมแต่มันก็ไม่ไปสักทีใช่ปะใช่ใช่ใช่เพราะมันต้องพายเองอ่ะมันต้องพายแล้วเขาให้เราลองพายนิดนึงด้วยจำได้ปะจำได้แต่คือแบบตรงณจุดนั้นที่ลงเรือกับไอ้โรงแรมเราอะคิดว่ามันห่างประมาณแบบ5 โลซึ่งแบบเรือใบแล้วก็การที่แบบพายอย่างเงี้ยพายมือมันดูแบบไม่มีทางไปถึงได้แน่ใช่แล้วเราก็แบบงงเริ่มงงแล้วคราวเนี้ยพอสื่อสารเขาว่าจะขึ้นแล้วพากลับเข้าฝั่งอย่างนี้ซึ่งจริงๆอ่ะเข้าฝั่งมันก็เข้าฝั่งตรงนั้นก็ได้เลยเดี๋ยวค่อยนั่งรถกลับโรงแรมอ่ะเขาก็ไม่ยอมพาเข้าป่ะๆใช่ใช่แล้วเราก็แล้วเราก็เริ่มกลัวว่าแบบเอ้ยหรือมันจะมีอะไรวะเขาไม่ยอมพามันเข้าอ่ะจะมีการคิดแนปหรือเปล่าเพราะว่าเราสกายเคยดูเรื่องนี้มาอะไรนะคดีอะไรที่แม่น้ำนายแล้วจะเล่าในที่เป็นหนังเนี่ย murderer murderer on Nile River something อะ ส่วนที่ดูส่วนที่ดูอ่านตำนานจระเข้กูสตาฟที่แม่น้ำไนายมากลัวมีจระเข้มากินก็เลยมันดึกมากก็เลยแบบสุดท้ายรู้ว่าคือเขาไม่ยอมพาเข้าฝั่งเพราะมันยังไม่ครบเวลาปะเขากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะเหมือนตอนนั้นน่ะพี่เตโทรถามไกด์ว่าไกด์ที่เป็นแบบว่าคนนำเที่ยวเราที่เป็นคนไทยอะว่าใช่ทำไมเขายังไม่พาเราเข้าฝั่งสักทีมันเหลือลำสุดท้ายแล้วนะเออจะโดนปล้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายสุดท้ายก็เลยเขาก็บอกว่าที่เขาไม่ยอมเขากลัวแบบมันยังไม่ครบเวลาแล้วเขาได้อะไรอย่างงี้ใช่ใช่ปะแต่ทำไมใช่เขากลัวได้ลำอื่นได้ไม่กลับอ่ะได้เงินครบแล้วก็เลยมีเรือมารับเราใช่ไหมมีเรือ ใช่เรือที่เป็นแบบเรือมอเตอร์ซึ่งแบบมาแบบไม่เข้ากับบรรยากาศแม่น้ำไนายเลยมาแบบเพลง EDM อ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ใช่เหมือนแล้วเหมือนในทั้งแม่น้ำนั้นมีแค่เรือ2 ลำนั่นเนอะตอนนั้นอ่ะใช่ แต่พี่เตรู้ป่ะว่าตอนนั้นนะผมไม่ได้แบบคิดถึงแบบว่าการไม่ได้กลัวอะไรขี้เกียจเลยตอนนั้นคือแบบกำลังดื่มด่ำคือตอนที่ผมนอนอยู่ตรงหัวเรือคือแบบว่า
ภาพแบบในอดีตที่แบบว่าเคยอ่านแบบพวกหนังสืออะการ์ตูนอะแม่งแบบย้อนกลับมาแล้วอยู่ดีๆน้ำตาไหลแต่ตอนนั้นแบบจริงเหรอไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกพี่เตเพราะแบบไอ้เชี่ยแบบดูไม่ค่อยคูลแบบเชี่ยนั่งนอนแล้วแบบไอ้เชี่ยแม่น้ำนายอะไรทำ5,000 ปีแล้วน้ำตาไหลอยู่กัน เออแต่นี่ก็ไม่ได้กลัวเอาจริงๆไม่ได้กลัวเรื่องที่จะดูดคิดใช่ไหมมันไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยไม่ได้คิดเพราะว่ากำลังแบบเป็นคนที่แบบว่าเวลาที่มีความสุขที่สุดคือเวลาช่วงพระอาทิตย์ตกดินก็คือ enjoy อยู่อะแต่เพื่อนจริงคนอื่นอะกลัวกันเพื่อนอีกสองเขากลัวเขาคิดเขาไม่ได้ enjoy เท่าเราคืออะไรของเราแบบสกายเห็นสกายนอนอยู่ก็รู้แล้วแหละว่าน่าจะชิลอยู่นี่ก็เหมือนกันนี่ก็แบบมองไปเรื่อยๆมองแบบเหมือนชอบมองอืมเหมือนชอบเสพบรรยากาศพระอาทิตย์ทุกวันอะจำได้ว่าที่เราคุยกันว่าแบบเวลาพระอาทิตย์ตกดินแล้วมันจะเป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดของวันอ่ะแบบอากาศก็จะเใช่ย็นๆแล้ใช่วแสงก็สวยๆอะไรเงี้ยเราจะจอยกับช่วงนั้นมากเลยอะใช่แล้วแบบตอนนั้นคือเหมือนพี่พี่คนเรือเขาแบบว่าชงชาไอฮิสบิสอะไรวะฮิสบิสคิดอะไรสักอย่างมาให้อ่ะก็ไม่พามีใครปะกล้ากินใช่ใช่ใช่ผม คือเนี้ย โอ้เป็นแบบไม่ไม่กินเพราะว่าไม่อยากกินจริงๆแต่แบบเพิ่งรู้ว่าเพื่อนอีก2 คนคือกินไม่อยากกินเพราะว่ากลัวโดนวางยาแล้วแบบตุบแล้วโดนเรียกใช่ฆ่าแต่ตายเลย นี่ก็นี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องวางยาเลยอะ จริงนั่นแหละก็เลยแต่สุดท้าจบแล้วยก็ได้กลับอ๋อแล้วก็เป็นวันที่จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะลงรูปให้ทุกคนดูก็คือเป็นวันที่วิวมันสวยมากๆสวยสุดๆใช่ป่ะแล้วก็อืมพระจันทร์ก็ใหญ่มากๆเพราะมันเป็นวันวูฟมูนอะวันนั้นอะใช่รอดูเลยครับ S25 Ultra เราถ่ายมาเรียบร้อยใช่เป็นวูฟมูนแล้วก็พอเรา วันนั้นคือวันนี้ด้วยป่ะพี่เตที่เราดื่มด่ำกับพระจันทร์ปะใช่ที่แบบว่านั่งถ่ายแบบเหมือนเดินเข้าฝั่งแล้วเราก็ถ่ายฟีดในแบบโซเชียลแล้วก็มีคนบอกว่าวันนี้ให้รับพลังจากแสงจันทร์อะไรเงี้ยแล้วตอนแรกก็แบบน่าจะแบบก็เป็นแบบก็ก็น่าจะแบบเหมือนว่าไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะทำจริงแต่พอสักพักเออสกายเดินหายไปใช่ปะเดินขึ้นไปเห็นสกายอาบแสงจันทร์อยู่ยืนอ้าแขนก็เลยยืนอ้าแขนรับกันแสงจันทร์กัน2 คนเขาบอกจะได้รับพลังอะไรสักอย่างหนึ่งปะใช่เขาบอกจะได้อะไรดื่มด่ำอาบพระจันทร์แล้วเป็นอะไรสักอย่างอ่ะไม่ได้แปลงเป็นหมาป่านะแต่นั่นแหละดีอันแล้วเราก็เป็นฟีลแบบว่า ไปนี่ต่อเราไปยิมต่อด้วยไปไปยิมแป๊บยิมต่อหนึ่งใช่ให้ไปยิมแป๊บหนึ่งยิมแบบแล้วก็กินข้าวป่ะแล้วข้าวก็ที่เราเสียวันใจว่านั้นน่ะคือกินอาหารไทที่ตอนแรยก็อาหารไหนกมันเป็นที่เราเสียใจว่าแบบซิลโรสเฮ้ยคือห้คนองอาหารชื่อซิลโรสแต่เข้าไปแล้วเป็นอาหารไทยเส้นทางสายไหมใช่ปะเส้นทางสายไหมแต่เข้าไปเอาเป็นอาหารไทย แล้วเป็นอาหารไทยที่เราแบบเรากินเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยคนต่างชาติจะเข้าใจอาหารไทยผิดอย่างนี้เหรอแบบนึกออกปะมันแบบมันไม่ออเทนติกเนอะมันแบบว่าเรสชาติมันออแบบไม่ใช่รสชาติที่เราคุ้นอะมันหลานหวูน่ะใช่แต่เราก็แบบคอมเมนต์กันต่างๆนะแต่พอเชเชฟเดินมาถามเชฟผู้หญิงบอกว่าโอ้เอ่อ everything is good ไหม แต่นี่ก็บอกเขานะนี่บอกเขาว่าอะไรนะอ๋อมันบอกมัน little bit แบบ too sweet ป่ะtoo หรือ sweet ว่าอะไรนะไปนิดนึงอะไรอย่างงี้นี่ใช่ นี่สมเราที่เป็นคนไทยขี้เกรงใจจริงนี่ก็ก็ก็จบวันนี้ไปก็แล้วเราไปไหนต่อนะแล้วเราก็ย้ายจากเฮ้ยมันเหนื่อยมากเพราะเราต้องกลับมาอีกเรากลับมาเลยป่ะหรือเรานอนก่อนนะๆไม่เรานอนที่นั่นคืนหนึ่งแล้วก็ตื่นเช้ามามันมี additional plan ก็อ๋คือไปอขึ้นขึ้นบอลลูนใช่คือใช่ขึ้นบอลลูนคือพอเรานอนคืนนั้นน่ะก็ตอนแรกคิดว่าเมื่อคืนเช้าคืนแรกนอนบนเครื่องมาก็นอนไม่ค่อยหนำคืนที่2ก็นอนตื่นตี 4คืนที่3มันนอนเยอะหน่อยแล้วกันใช่ปรากฏมันมี additional plan ก็คือจะขึ้นบอลลูนไหมแล้วเราก็บอกขึ้นดิต้องขึ้นบอลลูนอยู่แล้ว เออถ้าขึ้นบอลลูนโอเคต้องตื่นตีเท่าไหร่ต้องออกตี 4 ครึ่งป่ะตื่นตี 4ออกตี 4 ครึ่งใช่เราก็สุดท้ายก็ต้องก็ยอมก็ได้ว่าเพราะแบบอยากขึ้นบอลลูนก็เลยตื่นตีสี่ครึ่งใช่ ก็คือจเลยตื่นตีสี่ริงๆไอเรือกับบอลลูนอ่ะมันคือแพลนที่มันงอกขึ้นมาหมดเลยใช่ที่จริงเราใช่ใช่แผนงอกแล้วพอเราตื่นไปขึ้นอ่ะยังไงนะมันหนาวเลยแล้วเราไม่แล้วได้เราไม่ได้ใส่เสื้อหนาหนาวมาขนาดนั้นกไม่ได้มันหนาวเตรียมตัวมากพี่เต้ใส่เสื้ออะไรนะตอนนั้นอ่ะใส่เสื้อใส่เสื้อโปโลแขนยาวปะแขนยาวตัวเดียวใส่เสื้อมีเสื้อยืดข้างในตัวหนึ่งแต่ก็เป็นบางๆอ่ะไม่ได้เป็นเสื้อหนาวอ่ะสกายใส่เสื้อโปโลคอโปเสื้อแขนสั้นโลใช่ปะโปโลแขนสั้นใช่แล้วหนาวมากมันเล็กตัวเดียวอ่ะตอนเช้าอ่ะใช่แล้วคือแบบประมาณ9 องศาตอนเช้าประมาณ9 องศาประมาณอะไรเงี้ย9 องศาแล้วต้องแบบว่าไปขึ้นเรือก่อนเพื่อข้ามไปอีกฝั่งแล้วเรือคือแบบเย็นมากอ่ะพออยู่ใกล้น้ำยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่แล้วก็พอไปถึงที่นั่นแล้วเราก็เครียดกันว่า
อุตส่าห์ตื่นเช้าแต่แบบอยู่ดีรถมันก็โดนไม่ให้ไปบางอย่างจำได้ปะที่มันจอดอยู่นานๆอ่ะแล้วแบบไม่ให้ไปอ่ะใช่ใช่ใช่แบบไม่รู้เพราะเหตุผลอะไรเนาะเขาไม่ให้ขึ้นเออแต่แล้วก็เอาจริงๆถ้าใครไปอียิปต์นี่คือแบบเป็นประเทศที่แบบว่าทุกคนต้องแบบว่าระวังเรื่องการโกงนะต้องเตืใช่ใช่ใช่อนไว้ก่อนเนาะเออทุกย่างก้าวคือเหมือนเขาจะแบบมันก็จะเราจะต้องระวังตัวง่ายๆใช่ใช่ใช่แล้วก็พอไปถึงบอลลูนเราก็ได้คิวขึ้นบอลลูนเป็นฟิลกลางๆแล้วเราก็เครียดว่ากลัวจะขึ้นไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นเพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วแต่เรายังไม่ได้ขึ้นบอลลูนเลยอ่ะใช่คือแบบคนอื่นขึ้นไปหมดแล้วอ่ะคือแบบว่ากรุ๊ปก่อนหน้าเราเอ้าทำไมเขาได้ขึ้นแล้วเราก็คุยกับพี่เต้ว่าเอ๊ะทำไมพวกเราไม่ได้ขึ้นอ่ะเอาจริงสกาย จะทันไหมแต่ว่าอันเนี้ยแอบสารภาพว่าตอนแรกอะแอบมีความแบบว่าหรือไม่ขึ้นดีวะกลัวแบบตอนแรกกลัวกลัวแบบบอลลูนมันตกหรืออะไรเงี้ยเป็นคนกลัวกลัวตุยใช่ไหม ก็เขาแบบเหมือนมันดูเป็นเทคโนโลยีที่แบบมันไม่ได้ล้ำสมัยขนาดนั้นป่ะหรือใช่ล้ใช่คือมันชื่อว่า hot air balloon ใช่ไหมมันเป็นบอลำออนแอร์ลูนที่แบบว่ามันมีใช้คอนดิชันเยอะไฟที่จะทำให้กับลมขึ้นได้คืออากาศต้องอย่างงู้นอย่างนี้แล้วใช่ก็ต้องที่เขาอธิบายนะลมใช่แรงลมแล้วชอบที่เขาบอกว่าเยอะมากชอบที่เขาแบบมาสอนว่าตอนลงต้องอย่างนี้นะมันดูแบบมีท่าแล้วซึ่งแบบกลัวทำผิดท่าแล้วมันอ๋อพังกันนึกออกใช่ปะใช่ใช่ท่าจับท่าอะไรมีหมดเราให้เซ็นใบไม่ดูด้วยไอ้ใบสละชีพอะไม่ใช่ใช่ ใบแบบตุยไม่รับผิดชอบนะอย่างเงี้ยใช่ก็เลยเนี่ยแหละแล้วสุดท้ายก็ขึ้นไปแต่พอขึ้นไปมันก็แล้วตอนแรกลำของเราก็ไม่ยอมขึ้นจะได้มาอยู่ต่ำๆก่อนอ่ะอืมตอนแรกก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะแล้วก็แต่สุดท้ายมันก็เป็นบอลลูนที่ไม่เหมือนตอนที่ขึ้นที่ตุรกีอะมันแออัดนิดนึงอ่ะเอใช่ปะอมันใช่แบ่งเป็นใช่ใช่สี่ล็อกอ่ะอันนี้กี่ล็อกนะที่เราไปสี่ล็อกอ่ะ4 ล็อกใช่ไหมเอใช่อแน่นๆเลยแต่เอาจริงก็เวิร์นะก็คือแบบข้างบนก็สวยเนอะสวยมากเลยอะ สวยจริงคุ้มเงินเลยคือที่เนี่ยอะถ้ามองแบบโรแมนไม่อยากโรแมนติเขาเรียกโรแมนติไซส์ป่ะโรแมนติไซเราส์ฝุ่นไม่ได้ใช้ก็คือโรแมนติไซส์ฝุ่นก็คือพอการมีฝุ่นเนี่ยทำให้ฟิลเตภาพทุกออร์เนาะย่างมันใส่ฟิลเตอร์ใส่ฟิลเตอร์แบบใช่ ฟิลเตอร์เหมือนฟิลถ่ายซีรีส์แล้วมีสโมกอ่ะมันก็ทำให้ถ่ายรูปแล้วก็เออดูแบบเออดูหมอกนัวมัวเออก็สวยดีแต่ขึ้นก็อ่ะขึ้นไปขึ้นไปแล้วมันเห็นในเนี่ยพี่เตจำได้ไหมที่ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นแม่น้ำแล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามเราจะเป็นเขาที่แบใช่บเอ้ยใช่ครับทำที่เราถามกันตลอดว่าทำไมมันเปิดไฟมันเหมือนแบบว่ามีไฟส่องตลอดไม่หยุดสักทีอ่ะใช่ใช่ใช่มันเป็นเหมือนแบบอืมมันสรุปคือมันคือโซนที่มีวิหารใช่ปะ สุดท้ายมันคือไอ้นี่แหละตรงวันเล่คิงวอลเล่ชื่ออะไรคิงวอลเล่คิงส์วันเล่คิงวอลเล่คืออยู่ตรงนั้นเลยใช่ปะอ๋อใช่คืก็อตรงนั้นเลยว่าที่เขาเปิดไฟก็คือแบบเหมือนแบบมันที่เป็นที่ที่แบบให้สมพระเกียรติท่านอย่างเงี้ยเหรอใช่คิดว่าไม่ก็กันขโมยอะไรอย่างเงี้ยมั้งอ๋อเออเอก็เลยอก็เป็นวันที่ยาวนานคือเราล่องบอลลูนกันตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับมาแล้วก็ออกไปเลยใช่ปะต่อออกไปต่อวอลเล่ต่อเลย ใช่ปะใช่ใช่เอ้ยแต่ไอตอนที่เราขึ้นบอลลูนอ่ะมันมีความน่ากลัวอันหนึ่งอะตอนแรกแบบว่าทำไมลำเรามันลอยต่ำจังแบบทำไมใช่อันหนึ่งมันลอยใช่ใช่สูงจังแล้วอยู่ดีๆกัปตันพาขึ้นจนแบบเราอยู่ลำที่สูงที่สุดอะสูงแบบสูงมากอะสูงจนเพื่อนอีก2 คนแบบกลัวตายอะอ๋อใช่ใช่มันสูงมากเลยตอนที่สูงอะแต่มันก็แป๊บเดียวป่ะไม่ได้นาน ใช่ใช่แป๊บเดียวไม่นานแต่ว่าความแย่คือตอนลงตอนลงอ๋อตอนลงก็คือมันไม่รู้จะลงที่ไหนแล้วมันก็ตอนลงมันจะไปลงในทุ่งนาป่ะตอนแรกอ่ะมันทุ่งนาทุ่งนาแล้วมันเป็นทุ่งหญ้าที่แบบรู้เลยว่าถ้าลงอ่ะเสื้อผ้ากูพังแน่นอนเพราะมันแบบเป็นทุ่งหญ้าที่แบบเละๆเทะๆอ่ะใช่แล้วแล้วก็ก็มีลี่คู่และพลุล้ามูอะไรเต็มไปหมดเลยตรงนั้นอะแล้วเหยียบด้วยเหยียบไปดิเหยียบรีคู่แพ้เออขี้ตัวอะไรไม่รู้เลยอะไม่รู้เหมือนกันอย่าไปหาเลยเดี๋ยวรู้แล้วจะนอยกว่าเดิม แล้วก็แล้วพอบอลลูนลงก็อีบอลลูนเลยก็ตกมาทับอีกอ่ะจำได้ปะใช่เหี้ยฝุ่น คือบอลลูนอ่ะพอแบบเหมือนพอเขาหยุดเป่าไฟอ่ะทั้งหมดที่ใหญ่ๆข้างบนก็ตกลงมาทับอ่ะแบบสมบุกสมบันมากจริงแล้วก็แล้วก็เป็นนั้นแล้วก็กลับโรงแรมไปอาบน้ำเพราะว่าตอนเช้าสารภาพว่าตอนขึ้นบอลลูนยังไม่มีใครอาบน้ำสารภาพเพราะมันเช้ามากแล้วกลางคืนเราก็รีบอาบให้แบบว่าเต็มที่ตื่นมาแปรงฟันแล้วก็ออกไปเลยแต่เราทากันแดดกับแปรงฟันเพราะว่ามันแบบแดดที่นั่นใช่ที่นั่นเป็นฟิลแดดแรงแต่ว่าอากาศเย็นอืมคือช่วงที่เราไปคือเป็นหน้าไฮซีซั่นเนาะใช่แล้วก็เราก็ออกไปวัดก็ไปไปสุวิหารสานซึ่งสุสานเนี่ยเป็นสุสานที่แบบว่าเหมือนมันเป็นแบบมันเหมือนเป็นฟิลทะเลทรายแล้วก็จะเป็นแบบหลุมของกษัตริย์ใช่ป่ะที่เราไปนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ก็คือตรงนั้นแหละที่ต้องที่บางหลุมมันต้องเสียค่าเข้าเพิ่มใช่คือถ้าเราซื้อตั๋วปุ๊บอะเราจะเข้าได้3 หลุมพูดแล้วเหมือนเล่นกีฬาเลยเข้าได้3 หลุมก็คือให้เลือกช็อปว่าจะไปเข้าหลุมของกษัตริย์องค์ไหนอะไรเงี้ยซึ่ง อืมซึ่งอ่าเราก็ถ้าในหลุมที่ฟรีก็จะมีหลุมที่ดังๆอยู่ที่เขาจะเลือกมาแล้วนะแต่ถ้าสมมติใครอยากไปหลุมที่ไฮเอนที่แบบว่าดูแบบสวยๆที่สุดอะก็ต้องเสียเงินใช่ป่ะแล้วหลุมที่แพงสุดเท่าไหร่นะสกายใช่2,200ป่ะ2,0002,000เท่าไหร่2,500ประมาณเนี้ยชื่ออะไรนะสองพันอะไรขององค์ไหนนะเซติเซเซติติที่หนึ่งเซติหนึ่งใช่เซติหนึ่งอะต้องเสีย2,200เพราะว่าข้างในเขาอะผนังแบบเหมือนว่าไม่ใช่แค่ผนังเหมือนว่าความลึกของทางเข้าหรือทุกอย่างมันใหญ่ที่สุดแล้วก็เหมือนเขาเหมือนเขาแบบใหญ่โตมากอะใช่ปะแล้วก็ใช่ใช่ห้องดิแบบแชสเพลย์มเบอร์อะไรยังอลังการรูปฝาผตูนังเขาตันคาเมนก็สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็สีก็แบบสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ยใช่แล้วแต่ก็มีตูตันตูตันคาเมนคาเมนป่ะตูตันคาเมนเอ้ยตูก็เราก็ตันเสียป่ะเสียตูตันก็เสียเสียเสียแต่ตูตันเสียไม่ได้เป็นสุสาน500มั้งที่ใหญ่แต่แค่ของที่แค่ของที่เจอมันเยอะเฉยๆหมายถึงว่าเขาเจอของในตูตันเยอะแต่ว่าตูตันเป็นสุใช่สานของกัสฟาโรห์อ่ะเด็กอ่ะ เราเลคเชอร์ไหมเลคเชอร์ซะหน่อยไหมเลคเชอร์สิ่งที่ได้เรียนมาก็คือตอนแรกเราก็อยากรู้ว่าทำไมตูตันคาเมนถึงดังสุดเขาก็เลยศึกษาคนพบว่าแบบคือในบรรดาหลุมที่เขาไปขุดเจอตรงนั้นมันมีแบบกี่หลุมนะแสดงเยอะมากๆป่ะมันมีแบบมีเยอะมีเยอะมากมีสุมีสุสานของกษัตริย์หลายคือต้องเล่าว่าแต่ละสุสานเหมือนขุดเข้าไปแล้วเจอมันจะเป็นขุดลึกๆเข้าไปนึกออกปะแล้วอืมในแต่หลุมศพอ่ะเขาก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสกายเหมือนว่าเขาสร้างตั้งแต่ตอนที่กษัตริย์นั้นอยู่เพื่อว่าจะเป็นโลกหลังความใช่ตายของกษัตริย์องค์นั้นเพราะฉะนั้น ใช่ใช่คือถ้าก็จะสร้างตามความยิ่งใหญ่ความอะไรอย่างเงี้ยแหละเนอะใช่ป่ะหมายถึงว่าแล้วแต่กษัตริย์องค์ไหนอินขนาดไหนก็จะสร้างแบบสร้างตามสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ยอืมซึ่งซึ่งของตูตานคาเมนเนี่ยไม่ได้เป็นหลุมที่ใหญ่เลยอ่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่แบบไม่ได้เป็นเดอะเกรทไม่ได้เป็นแบบคือเขาอายุแล้วเขาแค่สิบแปดไม่ได้แบบสิบเก้าเอง มีพระราชกรณียกิจอะไรที่สำคัญใช่เขาอายุเขา18 19เขาเสียตอนอายุ18 19เองแล้วหลุมเขาก็เล็กๆแต่ประเด็นคือหลุมเขาเป็นหลุมที่ไม่ถูกแบบไม่ถูกเจอตอนที่พวกแบบคนมาปล้นไปอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ของใช่ทั้งหมดในหลุมของเขายังอยู่แทบจะครบอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าเหมือนในขณะที่แบบเขาบอกว่าหลุมตูตันคาเมนน่ะอยู่ระหว่างรามเสสที่สองกับอะไรสักอีกสักองค์หนึ่งแล้วรามเสร็จมันอยู่ระหว่างแล้วรามเสร็จกลางเลยคือหมายถึงว่าน่าจะเป็นหลุมที่อลังไปแล้วเนอะหมายถึงว่าเขาก็อยู่ใช่ก็เลยแบบมีคนหาไม่เจออะไรเงี้ยก็เลยแบบแล้วหลุมที่คนหาเจอเขาก็ปล้นของอะไรกันไปหมดแล้วอ่ะมันก็คือในหลุมอื่นๆคือไม่เจอแทบจะไม่เจอของมีค่าอะไรแล้วเพราะว่าโดนปล้นไปหมดแล้วแต่หลุมตุตันเนี่ยก็คือเจอแทบจะครบเลยคือสภาพสมบูรณ์มากตั้งแต่โรงที่เราไปดูโรงกันในแกรนด์มิวเซียมเออจำได้ปะเจ๋งโรงแบบครับนี่ที่เราคุยกันว่าแบบนี่ขนาดแบบนี่ขนาดกษัตริย์ที่ไม่ได้ดูเป็นแบบเอที่ดูไม่ได้อตัวเอไม่ใช่เป็น The สุด Great เออไม่ได้ยังแบบยังอลังขนาดเนี้ยแล้วถ้าสมมติแบบโอ้โหถ้ารามเซสที่สองหรือว่าอะไรนะอะไรที่หนึ่งนะเซตเซติที่หนึ่งจะขนาดไหนเนอะอันนั้นคงจะอลังการมากเลยอะใช่แล้วแบบว่าสมบัติเขาคือแบบมีแค่ห้องเดียวนะแชมเบอร์ของตูตันอ่ะมีแค่ห้องเดียวแต่ว่ามี8,000 ชิ้นป่ะพี่เต้เท่าไหร่นะ8,000ป่ะ ใช่ของเยอะมากเยอะมากคือแบบพวกเราไปเห็นโลงศพแล้วแบบเชี่ยโลงศพคือแบบว่าเวอร์มากอะแบบกี่ชั้นนะที่คือแบบสกายที่จำได้ปะที่เราเปรียบเทียบว่าเหมือนอะไรกันนะเหมือนอะไรนะที่บอกเปิดมาได้เขาเรียกว่าอ่าอะไรตุ๊กตารัสเซียชื่ออะไรนะตุ๊กตาแม่ลูกดกแม่ลูกอ่อนไม่รู้ ชื่ออะไรอะแม่ลูกอ่อนตุ๊กตาแม่ลูกอ่อนปะใครรู้ตอบมาหน่อยครับตุ๊กตาที่เปิดมากี่ทีก็เปิดมากี่ทีก็เป็นหน้าก็เป็นเหมือนเหมือนเดิมเดิมแล้วก็เล็กลงเรื่อยๆอ่ะแต่ว่าชื่ออะไรอ่ะเล็กลงใช่แม่ลูกเร็วๆเราจะพักเบรกดูกันอ๋อแม่ลูกดกแม่ลูก แม่ลูกดก เฮ้ยชอบอ่ะชอบให้มีคนมีส่วนร่วมด้วยขอบคุณมากครับทุกคนตุ๊กตาแม่ลูกดกขอบคุณครับดขอบคุณกจากพี่ครับอาจารย์ไม่เหงาละโอเคมีคนกล่าวว่าถ้าได้นิ้วชี้แตะแก้มจะได้ยิ้มหวานๆโอเคก็ก็คืออาสกายเล่าเลยว่าโลงศพของตุตันเป็นเหมือนตุ๊กตาแม่ลูกดกยังไงคือเอาอย่างนี้เล่าก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็นโลงศพอะมันจะมีแบบว่าอ่าเป็นเหมือนกล่องอะนะพี่เตสี่เหลี่ยมอะจำได้ปะ ใช่เป็นกล่องแบบเป็นฟิลเหมือนบุฟิลตรเรียกว่าอะไรบุตรสบกอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าเป็นเหมือนโรงที่ใช้แบกลงอีกทีอะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยใช่ใช่มจัตุรัสใช่ใช่ใช่แต่ไม่รู้ว่าชื่อก็ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนฟิลมาส่งของถ้ามีส่งของข้างในอันนี้ก็เป็นกล่องพัสดุนอกสุดอะเป็นชั้นนอกสุดอะแต่อ๋อขนาดแต่ว่าแต่ ป้ายมันเขียนมันติดว่า shrine ป่ะที่แปลว่าศาลเจ้าอะใช่ซึ่งแบบซึ่งจริงๆมันคือมันมันไม่
มันดูยิ่งใหญ่ที่แบบนึงว่าขนาดโรงใช่ ศพยังมีชายอยู่ข้างนอกมีศาลเจ้าอยู่ข้างนอกอ่ะ ใช่แล้วศาลเจ้าก็เป็นแม่ลูกดกเหมือนกัน ใช่ก็คือเปิดมาเป็นศาลเจ้าในศาลเจ้า แม่ลูกดกอีกคือมันหลายชั้นมากๆอ่ะแล้วคือแบบว่าความเซอร์ไพรส์คือเทคโนโลยีสมัยนั้นคือแบบว่าล้ำมากนะเพราะว่าคือไอตัวศาลเจ้าเนี่ยเป็นแบบน็อกดาวน์ทั้งหมดเพราะว่าทางเข้าเขาทำแบบแคบกว่าโรง ทางเข้าอ่ะแคบกว่าโรงแล้วมีทางเดียวแล้วก็แบบคนก็งงว่าแล้วโรงใหเอาเข้าญ่ๆเนี่ยไปได้ไงเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงแล้วโรงใหญ่ๆนั้นอ่ะประกอบไปด้วยโรงข้างในซ้อนกันแล้วเขาไปประกอบข้างในยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนอะหมายถึงว่าใช่แล้วทุกโรงอ่ะเป็นสีทองหมดเลยปะใช่ปะหรือว่าโรงแรกไม่ใช่สีทองหมดตรงแรกมันจะไม้แต่ว่าแบบมันมีทองปลาแรมปลาเป็นแรมอ่ะเป็นไม้ที่ทองซึ่งถ้าใครนึกภาพเดี๋ยวไปดูในไอจีที่จะลงได้แหละคือแบบเป็นมันจะมีภาพนั้นอยู่เดี๋ยวลงในสตอรี่ให้ดูมันจะแบบมีหลายเลเยอร์มาก ใช่เราก็ใช่จนมาถึงเลเยอร์สุดท้ายเป็นเลเยอร์ตูตันปะเอ้ยเป็นเลเยอร์ลงศพแล้วคอฟฟินปะเขาเรียกคอฟฟินปะใช่คอฟฟินซึ่งคอฟฟินก็เป็นทองคำล้วนอันหนึ่งใช่ไหมเป็นซึ่งแบบเป็นทองคำร้อยแกะร้อยกว่าโลสลักที่แบบที่เราคุยว่าแกะสลักแล้วหน้าเหมือนจริงมากจำได้ว่าแบบมันสวยใช่มากอ่ะเอออลังมากแล้วก็แบบเออแล้วพอแล้วที่ Amazing ที่ยิ่งใหญ่กว่าแบบหมายถึงว่าพอลงเปิดเข้าไปอ่ะก็จะมีหน้ากากที่เขาทำเป็นแบบยูนิบอดี้ที่เป็นแบบครึ่งถึงเนี่ยที่เขาจัดโชว์ใหญ่ๆสกายจำได้ปะที่สวยๆที่อันที่ให้ พี่เตถ่ายลงอันแรกรูปแรกใช่ใช่ปะรูปแรกอ่ะคืออันนั้นคือนั่นคือน่าจะครอบหัวของมัมมี่อยู่ป่ะนั่นน่ะใช่ป่ะใช่อันนั้นก็20 หรือ 10 กว่าโลอ่ะตอนนั้นอ่ะเป็นทองหนักเหมืคำทั้งอนกันชิ้นถูกป่ะตอนแรกใช่ตอนแรกมีคนบอกนึกว่าเป็นแบบฟิลประกอบตอนแรหรอกคนนึกว่าเป็นฟิลประกอบว่าอืมทำเป็นหล่อเป็นมาประกอบกันแต่ว่ามีทีมที่เขาเป็นพวกนักวิจัยที่เขาไปสแกนนะเขาบอกไม่มีรอยต่อเลยก็คือแบบใช่ก็เราก็เลยมันคืองงกันว่าแบบชิ้นเดียวเขาทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะใช่แล้วชอบมากตรงที่ที่ไกด์เราเล่าให้ฟังว่าแบบเหมือนมีช่วงหนึ่งที่เหมือนตรงเนี่ยตรงคราวฟาโรห์อ่ะที่เหมือนแบบว่ามีนักข่าวเยอรมันไปจับโป๊ะว่ามันแบบว่ามีรอยกาวอะไรสักอย่างอ่ะจำได้ป่ะพี่เต้อืมมีโปะอ๋อกาว ที่ PVC เรียกว่าอะไรวะกาวอะไรสักอย่างอ่ะ เขาเอาคือเขาเอากาวติดแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องชดใช้ใช่ปะ ใช่เพราะเขาเหมือนแบบทำดูแลแบบไม่ดีทำตกออกอะสุดท้ายก็คือแบบว่าเป็นกาวจริงๆแล้วก็แบบมาต้องจ่ายเงินกี่ร้อยล้านอ่ะเพื่อใช่เยอะเพื่อแก้เรื่องมากกาวเนี่ยๆจะบอกว่าเลยแพงมากรู้ว่าพวกสมบัติพวกนี้มันล้ำค่ามากจริงนะหมายถึงว่าไม่คิดเลยว่าจะแบบจะแพงขนาดเนี้ยที่แบบว่าต้องค่าที่ต้องเสียไปใช่ใช่คือตอนนี้เขาก็ดูแลดีขึ้นเยอะแล้วอะอย่างเซติอะพี่เตเซติที่หนึ่งอะจำได้ป่ะที่แบบว่าทางเข้าอะไอ้ตรงแบบว่าทางเดินเข้ามันจะแบบว่ามีไอ้แผ่นใสๆมากั้นอะที่เขาบอกว่าลมอ๋อหายใจใช่นักท่องเที่ยวคือเขาบอกว่าเวลาคนเอาไปดูใกล้ๆเงี้ยแล้วเขาก็หายใจแล้วลมหายใจอ่ะไปลดแบบเขาเรียกว่าพวกที่แกะสลักตรงผนังไว้จนมันแบบเขาใช่เรียกว่ามันสึกมันกร่อนจางไปตามแรเสื่อม งลมก็คือลมหายใจนักท่องเที่ยวอ่ะก็คือทำให้แบบทำให้ทำให้พวกเนี้ยแบบสละไม่ใช่สลายทำให้แบบมันแบบเสื่อมไปตามกาลเวลาได้เนอะใช่เขาก็เลยต้องเอากระจกมากั้นไม่ให้ เออแล้วอันนี้อันนี้คือชอบลมหายใจอันนี้คือเรื่องที่สุสานนะแต่ว่าที่เราไปเข้าสุสานวันนั้นก็คือของในสุสานทั้งหมดพวกที่เป็นถ้วยโหโอชามที่แบบต่างๆนะเขาถูกย้ายเข้าไปในชื่ออะไรนะเจมย้ายเข้าไปในเจมส์เจมหมดแล้วเจมชั้น 30เจมส์ชอบชื่อเหมือนกันตอนแรกก็เจมส์ใช่เจมส์ย่อมาจากอะไรนะที่แกนอียิปต์ Grand Egypt มิวเซียม Museum ใช่ก็คือที่เราไปดูวันแรกอันที่วันนี้เนี่ยที่เราเล่าถึงเนี่ยเราไปดูสุสานของเขานึกออกไหมทุกคนสุสานที่ของข้างในสุสานที่เขาไว้บูชาที่เป็นโลกหลังความตายของเขาถูกเอาออกมาจากสุสานหมดแล้วเอาไปอยู่ในแกรนด์มิวเซียมหมดแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ที่เราไปก็จะดูเหมือนเป็นสุสานโล้นๆที่สิ่งที่เราดูได้ที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือพวกแบบอะไรนะผนัพวกงอะจิตรกรรมฝาผนังกิจกรรมฝาผนังใช่ ต่างๆอ๋อแต่ตูตันเนี่ยพี่เตตูตันเป็นฟาโรห์องค์เดียวที่ยังมีมัมมี่อยู่ที่นั่นเอ้าใช่แต่องค์อื่นเขาเอามัมมี่ถูกไปจัดแสดงที่แรกที่เราไปอยู่แล้วถูกปะใช่แต่ตูตันยังมีมัมมี่เดิมอยู่เพราะอะไรเขาได้บอกปะเขาบอกอะหรือว่ามันเพิ่งเพราะว่ามันเพิ่ง discover ก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วอะมันเพิ่ง discover มั้งแต่ว่าสมบัติเอาย้ายไปที่เจมหมดเหลือแค่มัมมี่คือมัมมี่คือแบบว่าที่เขาเล่าอะจำได้ว่าพี่เตว่าแบบขององค์อื่นอะคือโจรอะมันเอาสมบัติไปอย่างเดียวแล้วก็โยแล้วก็ทิ้งนมัมมี่มัมมี่ไว้ไว้แบบข้างทาง
อืมข้างอืมทางข้างทะเลทรายเลยเพราะแบบเหมือนเขาคิดว่าไม่มีค่าใช่ใช่แต่คนที่เอาไปมันไม่กลัวกันเลยเหรอแต่ตอนนั้นเป็นเรื่องคำสาปฟาโรห์อะที่เขาบอกว่าจำได้เออที่ชื่อเอาของไปอะไรเจมส์คาร์เทอร์สักอย่างอะอัใช่งกฤษอ่ะใช่ตูตันใช่ไหมที่เขาตุยยกตี้เลยใช้ตัวโยกตีเออนี่แหละก็เลยอ๋อแต่ที่เขาที่เราทึ่งอย่างหนึ่งคือวิธีการทำมัมมี่ที่เขาบอกว่าต้องเจาะตรงจมูกเนี่ยให้สมออ๋องเอาสมองเดรนออกก่อนแล้วก็เอาใช่ร่างกายไปหมักด้วยเอาอวัยวะข้างในออกพวกแบบแล้วใส่เอาเกลืออวัยวะข้างในออกเสร็จปุ๊บอะก็จะมาใส่ในไหไหนี้เป็นปอดไห4,000นะนี้เป็น สี่อวัยวะใช่ปอดแล้วสิเอ้ยม้ามกระเพาะไม่ยังไม่ใส่ในไหก่อนนะเอาไปใส่ในที่มันรูปคล้ายๆโลงศพเล็กๆอ่ะเอาไว้แล้วใส่โลงศพเล็กเป็นรูแล้วก็เอา4 รูใช่ไหมสี่รูมันเป็นสี่รูแล้วก็เอาโลงศพเล็กนั้นไปใส่ในช่องที่แกะคือทุกอย่างอ่ะทุกชิ้นอ่ะมันวิจิตรแบบมันเป็นงานเขาเรียกว่ามันแบบมันอาร์ตใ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 ช่อ่ะก็คือแบบว่าแต่ละองค์อ่ะคือแบบวิหารที่ใช้ทำมัมมี่อ่ะคือห้ามซ้ำกันด้วยนะคือวิหารนี้ทำเสร็จเอาของฟาโรห์องค์นี้องค์อื่นไม่สามารถทำที่วิหารนี้ได้อีกแล้วต้องสร้างใหม่คือเขาอลังการจริงสุดๆเนาะ รู้เลยว่าเขาต้องแบบยิ่งใหญ่มากๆสมัยก่อนอ่ะใช่แล้วเนี่ยแบบเทคโนโลยีอะไรต่างๆคือแบบแบบที่เขาเล่าจำได้ว่าพี่เตว่าแบบเขาเจอศพมัมมี่อันหนึ่งแล้วแบบว่าเหมือนที่ขากระดูกเหมือนมันมีการแบบว่าไปอ๋อซีทีสแกนมีแล้วเห็นรอยเชื่อมมีรอยเชื่อมของกระใช่ดูกใช่ปะซึ่งเขาก็เลยบอกว่าแสดงว่ามีเทคโนโลยีการแพทย์มันไปถึงการต่อดามกระดูกได้แล้วในยุค5,000 ปี4,000 ปีที่แล้ว3,000 ปีที่อืมแล้วอะไรเงี้ย ใช่ล้ำ Amazing มากแต่นี่ที่เราเล่านี่คือมันยังเป็นวันที่เราไปหลุมศพอยู่ใช่ไหมแล้วมันประสบการณ์พี่เต้คือมันเป็นประสบการณ์ที่ร้อนมากจะได้หลุมศพป่ะเหมือนว่าอย่าลืมเล่าอันนั้นนะอันไหนอ๋อที่ ความเลี่ยหู้อันดับที่3คนที่พูดแบบสาวคือทุกคนเตก็ไปเข้าหลุมศพหนึ่งใช่ปะก็คือข้างหน้าหลุมศพจะมีพนักงานที่คอยติดเขาเรียกว่าอะไรแกรกแกกบัตรว่าเข้ามาแล้วนะแกรกบัตรว่าสมมติมันเข้าได้3 หลุมก็จะแกรกหลุมนี้แล้วนะอะไรเงี้ยก็พนักงานแกรกข้างหน้าเตทำเสื้อคลุมตกอยู่ที่หลุมแล้วก็เดินออกมากับสกายแล้วสักพักเฮ้ยเสื้อคลุมตกก็เลยวิ่งกลับไปเอาเสื้อคลุมพอวิ่งกลับไปเอาเสื้อคลุมอีพนักงานก็เหมือนเห็นหน้าเตแล้วมันก็แบบมาแล้วใช่ไหมเอามาเอาของก็ดีใจเว้ยเห็นเสื้อคลุมเราวางอยู่ตรงโต๊ะพนักงานแล้วก็เลยขอเสื้อคลุมคืนมันทำอย่างเงี้ย มันนี่ทอล์กมันนี่ทอล์กแล้วก็แบบอะไรวะแล้วก็เล่นโง่เล่นแบบก็เลยแบบเออมันก็บอกว่าเงินมาอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็แบบไม่มีเงินซึ่งไม่มีเงินจริงๆไม่มีเงินสดเลยสัใช่กบาทพวกเราไม่ได้พกเงินสดไปเลยใช้แต่บัตรเลยใช่ป่ะแล้วก็ไม่มีเงินสดแล้วก็เขาก็เขาบอกมันไม่ต้องไม่ให้ก็ยืนแบบยืนดึงกับเขาไปเรื่อยๆแล้วเขาก็เลยบอกว่าไปตามก็เขาชี้ตรงสไปกายที่อยู่ตามเพื่อนไกลมากว่าตามเพื่อนมาไปให้เพื่อนมาจ่ายนี่ก็บอกว่าเพื่อนคนนั้นก็ไม่มีเงินมันก็บอกมันก็ไม่ได้เร็วมากอ่ะแล้วก็เนี่ยสุดท้ายก็เลยเหมือนกับก็ตอนแรกก็ขอร้องเอามาคืนมาอย่างเงี้ยตอนหลังก็เลยบอกว่า take it back it's mine พูดอย่างนี้เหรอใช่ไม่กล้าเล่าแต่เขากลัวดูฟังออกใช่ไหม กลัวดูเป็นคน aggressive แต่มันต้อง aggressive จริงมันโมโหมันบอกว่าก็บอกแต่ก็ไม่ได้พูดตวาดมากนะก็กลัวมันเหมือนกันแหละมันก็เลยบอกว่า take it back it's นี่ mine คำสาปฟาโรห์ไม่มีหรอกมีแต่คำสาปไอ้คนเฝ้าสุสานนี่แหละจริงแล้วสุดท้ายก็เลยแบบมันก็ยังไม่ให้ตอนนั้นก็เลยแบบก็เลยยืนมองหน้ากับมันก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็สุดท้ายมันก็คงคิดว่าแบบเอ้ยยืนตื้ออีนี่ไปบัตรกูก็ต้องคอยแก๊กกูก็ไม่ได้สักทีมันก็เลยคืนมาให้ ก็คือใช้แบบลูกดื้ออะเอาคืนมาไม่งั้นกูไม่ไปใช่เอาคืนมาแล้วตอนลืมบอกมีเม็ดหนึ่งด้วยที่แบบว่าเหมือนคลังภาษาอังกฤษเราหมดคลังศัพท์เราหมดอะเออลืมเล่าให้สกายฟังคลังใช่เหรอศัพท์เราหมดเอาคืนมาเอาคืนมาคือตอนแรกมันนึกภาษาอังกฤษไม่ออกเฮี้ยมากก็เลยแบบเอาคืนมาอย่างเงี้ยแย่ คลังศัพท์หมดแต่เกลียดที่มันบอกว่าไปตามสกายมาเกลียดอะ your friend นั่นแหแต่เราไม่หลุดละแต่สุดท้ายก็ได้คืนมาเนาะแต่เราไม่หลุดพูดภาษาไทยกันบ่อยเหมือนกันนะตอนที่แบบบางทีโดนตื้อเยอะๆอะที่บอกว่าให้อืซื้อมให้ซื้ออย่างเงี้ยบอกไม่เอาไม่อยากได้อะไรปะ แต่ที่เรามานั่งคุยกันหน่อยว่าแบบที่เราชอบแสดงอากับกริยาแบบว้ยอย่างเงี้ยแบบที่แบบไม่ใช่ศัพท์แบบที่เป็นเวิร์ดอะเป็นเวิร์ดดิ้งอะแล้วเราแล้วจะเป็นคุยกันว่าต่างชาติเขาจะฟังออกไหมเขาจะรู้ไหมนะที่เราพูดอย่างเงี้ยโอ้ยแล้วก็เลยบอกว่าสกายไอ้โอ้ยอย่างเงี้ยมันสากลปะวะมันคนคนมันจะรู้ป่าวว่านี่คือเรารำคาญอยู่อะทุกคนโหวตเข้ามาหน่อยได้ไหมครับอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะที่เราทำแล้ว
จื้อรู้ไหมครับทุกคนเนี้ยสมมติถ้าเขามาทำแยกกับเรามากคือ มันจะมีชอบมีโมเมนต์ที่เข้าห้องน้ำแล้วจะชอบยื่นทิชชู่ให้เลยแล้วยื่นทิชชู่เสร็จปุ๊บอะถ้าหลับปุ๊บเขาจะขอเงินทันทีว่าเอาเงินมาด้วยอะไรเงี้ย อืม ถ้าเราลองเงี้ยจื้อมีคนบอกพี่วัชรีบอกรู้ค่ะจื้อรู้ค่ะ รู้เหรอพี่พีเอ็นอาร์ก็บอกว่ารู้ รู้เหรอแล้วอย่างเงี้ย มันเป็น โอ้ย อวัจนภาษา รู้ป่ะโว้ย โฮยก็รู้เหรอครับโฮยก็รู้ใช่ไหมครับ รู้ไหมแล้วถ้าอย่างนี้เอาแค่อย่างนี้ได้ไหม อันนี้รู้อันนี้ถ้าถอยใจน่าจะสากลโวยก็รู้เขาชาวเน็ตบอกโวยก็รู้อะฟังจากอารมณ์ รู้มันออกสีหน้างั้นถ้าเราอย่างนี้ล่ะโฮ้ย รู้ป่ะอันนี้รู้ไหมโฮ้ยรู้ไหมครับ ถ้าหน้าเรายิ้มใช่ป่ะถ้าหน้าเรายิ้มแต่ เนี้ยรู้ป่ะทุกคนว่ารู้ป่ะไม่ พี่เจบอกว่าอันนี้ไม่รู้ ไม่รู้ มี แต่ คนบอกว่า เป็นอะไร ทำขนาดนี้ต่อยเขาเหอะ ไม่แต่แบบพี่เตจำได้ป่ะที่เราคุยกันว่าแบบ คนอียิปต์เป็นอะไรอ่ะ แบบพวกแบบที่แบบว่าขายของอ่ะขายของแล้วแบบ ทักแบบ how are you how are you แล้วเราก็ตอบนะเราตอบว่าอะไรอ่ะสมมติ payroll นะ how you where you from มันชอบถาม where you from Thailand แบบไม่ฟังคือเหมือนถึงว่าถามเสร็จก็เดินไปเลยคือแบบว่า คือเราก็เลยร้องเพลงให้เขาเพลง ถ้าไม่ฟังจะถามทำไมอ่ะ ถามทำไม how are you แล้วตอบ good คือแบบเหมือนเรากำลังจะอธิบายเลยว่าgood where you from Thailand ก็จะเล่าว่าแบบเดินไปแล้วอ่ะคือเหมือนไม่ฟังไม่สนใจไปสนใจอย่างอื่นแล้วอ่ะคืออยากรู้เขาสมาธิสั้นหรือว่าเขาแค่ถามตามมารยาทอ่ะ นั่นดิงงเหมือนกันไม่เข้าใจ ตอนหลังเราก็เลยแบบใครถามอะไรคือหยิ่ง เชิดกูเป็นสฟิงค์กูเชิดอย่างเงี้ยไม่ตอบ ใช่หรือไม่ก็เล่นตอบเป็นภาษาไทยไปเลย โว้ยนี่เพิ่งเดย์เท่าไหร่เนี่ยเดย์ มีคนคอมเมนต์ว่าอะไรนะบ้าง เดย์ เดหรือว่าจะมี2 พาร์ทครับ เพราะว่าแบตหมด แบตใคร แบตค แบ น ตผม ฟั ห ง รือแบตคุณ อันนี้คือวันที่เท่าไหร่เองอะแล้วเราก็เราไปสุสานเสร็จปุ๊บเราไปไหนต่อนะเราก็ไปวิหารเลยใช่ปะ สุสานแล้วก็ไปวิหารของ วิหารของเทพี คลีโอพัตรา ที่เป็น รา ก ชิ ษัต นี ริย์ห อะ ญิงที่อะไรฟาโรห์หญิง ฮิปซิปซุสป่ะ ที่เขาต้องติด ฮิปซิปซุส หนวด ใช่ที่ติดหนวดเพื่อแสดงความเป็นชาย เพราะสมัยนั้นอาจจะยังไม่ยอมรับฟาโรห์หญิงมากฟิลเกมออฟโธรนที่ไม่ยอมรับเรเนราอะไรนะเรเนรา เรเนรา ใช่ แล้วก็ แต่วิหารนั้นไม่ค่อยมีอะไรเนาะ คือวิหารนั้นนะความสวยของมันคือแบบภายนอกแต่ว่าพอเดินเข้าไปข้างในมันไม่ได้มีอะไรให้เราดูขนาดนั้นเลยใช่ปะที่เราตากแดดร้อนนานมากแล้วก็แบบเอ้า ใช่ เสร็จแล้วเหรอ คือคิวมันนานแล้วก็ทางเข้ามันแคบ ใช่เนี่ยนี่ก็แล้วพอเสร็จนะเราก็ไปไหนต่อนะสกายเย็นนั้นเราทำอะไรกันอะ มีคนพิมพ์ว่าเจ้าฮะมีตั้งแต่ 4,000 ปีก่อนเลยเหรอ ไม่อันนี้เรื่องจริงคือเขาเป็นกษัตริย์หญิงที่เก่งใช่ปะจำไม่ได้แล้วเขาทำอะไรเขายิ่งใหญ่เพราะอะไรนะสกายลืมแล้วอะเขาอะไรนะ ฮิปซิปซุสใช่ไหมเขาชื่อฮิปซิปซุสป่ะหรือฮิป ไม่ใช่ ซิปซุสคือเทพป่ะหรือ ไม่ชอช้างอันที่2ซอโซ่อันที่3ฮิปเซตซุดปะฮิปเซตซัดฮิปเซตซุดอะไรสักอย่างหนึงอะฮิปฮัต ฮิปซิปซุสไม่ใช่เทพใช่ป่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เท เท พ พ อันนี้เป็นแบบเป็นฟาโรห์ ฟาโรห์หญิง ใช่ซึ่งเขาทำอะไรอ่ะสกายไม่รู้อ่ะ ใช่ป่ะเพราะว่าลืม คนที่เปลี่ยนศาสนาคือเนเฟอร์ติติป่ะ นี่มันจะมีเนเฟอร์หนึ่งที่สวยๆเนเฟอร์อะไรนะเนเฟอร์ที่ เน สว เฟ ย อร์ ที่ ติ สุด ติ ที่ คือที่สวยที่เราเจอที่พิพิธภัณฑ์สุด เน ท้าย เฟอร์ ใช่ ทิ ไหม รีเนเฟอร์ทิรีมีเนเฟอร์ทิรีเนี่ยเหรอที่สวยทิรีคือสวยครับ ทิรี่ใช่ไหมทิรี่ ทีนี้คือที่สวยที่ ที่ยักษ์ ที่รูปคือสวยมากเลยนึกออกปะถ้าคือเห็นแค่ในรูปแกะสลักก็รู้แล้วว่าสวยเลย อืม แต่เนเฟอร์ติตินี่ดูเหมือนจะเป็นคนที่ยุคบ้านเมืองสงบสุขแล้วปกครองเก่งอะไรเงี้ย แต่ชอบที่เขา ติดเขาต้องใส่ชุดให้หนุ่มเหมือนผู้ชายก็ติดเนี่ยเขาจะมีเคราอยู่ตรงเนี้ยเจ้าฮะ เป็นแนว นี่ไงฮัตเซฟซุดติดหนวดนี่ไง ฮาเซปซุสใช่ไหมฮาเซปซุส ฮัตเซฟซุด
แต่เรานั่งอ่านกันนี่คือนั่งอ่านจนแบบจนเจมินายจนนั่งอ่านเจมินายเยอะมากเพราะแบบมันต้องคือเข้าทูมไหนก็ต้องแบบเซิร์ชเจมินายทูมนั้นอะไรเงี้ย ใช่ ตอนแรกตอนเลือกนะตอนเลือกทูมว่าแบบข้างไหนดี หนูฟังพี่ตั้งแต่ทำกับข้าวจนตอนนี้กินอิ่มแล้วค่ะ ทำกับข้าว ทำอะไร กินอิ่มแล้ว ทำอะไรไข่เจียวเหรอทำไมทำเร็วจังในเฟอร์ติติใช่อันนี้ก็คือแล้วเราจบวันนั้นเราไปไหนนะสกายเราวันนั้นเราไปคาหนักต่อ อ๋อขนาดคือวิหารที่ใหญ่คาหนักคืมากอไฮไลท์ใหญ่มากใช่คือไอวิหารวันแรกอ่ะมันคือ5 เอเคอร์แต่ว่ามันเชื่อมกันใช่ไหมพี่เตที่เขาบอกว่าฟาโรห์ต้องเดินมาเพื่ออะไรสักอย่างฟาโรห์ต้องเดินแบบเดินมาโชว์ตัวที่ลักซอร์คือหมายถึงมาจากคาหนักคือคาหนักเหมือนฟิลเป็นที่บูชาเทพเจ้าที่อยู่เป็นแบบที่อยู่เทพเจ้าอะไรเงี้ยแล้วก็จะถือรูปแบบถือรูปปั้นเทพหมายถึงว่าเป็นขบวนที่มีรูปปั้นเทพเจ้ามาแล้วก็เดินเท้ามาประมาณ2-3 กิโลอะไรเงี้ยอืมมาที่วิหารลักซอร์เพื่อแบบเพื่อมาเขาเรียกว่าต่ออายุความเป็นฟาโรห์ป่ะแบบว่าฟีลว่าให้รู้ว่าฉันยังฟิลต่อเป็นฟาโรห์อายุปะเออต่ออายุแบบบอกคือต่อ บอกกล่าวกับเทพเจ้าใช่ไหมวิหารบอกมันคือต่อสร้างมาเพื่อต่ออายุกับประเทพเจ้าชาชนด้วยให้ประชาชนยังรู้ว่าแบบฉันยังได้รับการฉันไม่ฉันตายบอกยังเป็นแบบเป็นเขาเรียกเป็นประเพณีประจำปีของเขาอะไรเงี้ยชื่ออะไรจำไม่ได้ละใช่มีคนถามใช่ว่าแล้วเอเคอร์คืออะไรคะไอ้คือขนมนั่น มีครี นั่ม นเพลง เกลียดอ่ะ เกลียดเราติดกันเกลียดได้กันมากเลยทริปเนี้ยใช่คือแบบพี่แอรินมาตลอดทั้งเนี่ยทริปเลยคือแบบใช่ชอบแบบสุนัขชอบชอบดูสัมภาษณ์ถ้าเราดูสัมภาษณ์พี่อันนี้แล้วเรารู้สึกเราถูกโดนเส้นใช่ไหมแล้วเนี้ยอืมทริปเนี้ยเวลาเราพูดอะไรเราก็จะสวยอ่ะ สวยอ่ะเกลียด ออ่ะร่อยอ่ะอะไรก็เป็นไปหมดเลยอ่ะคือแบบไอทริปเนี่ยคือแบบว่า2 อย่างที่มาบ่อยคือพี่แอรินกับหมูหกกับหัวเราะหมูหกใครเคยหัวเราะแบบเป็นหมูหกบ้างครับที่เป็นอย่างเงี้ยทำไงดีสกายทำไงดีอ่ะเงี้ยคือเอางี้คือเราชอบเจออะไรแล้วหัวเราะมันมีอยู่ครั้งนึงที่เราหยุดหัวเราะกันไม่ได้ที่เราแบบเราหยุดหัวเราะกันไม่ได้เรื่องอะไรเรื่องที่พอไกลพูดอะไรไม่รู้เราก็หัวเราะกันแล้วเรา ใช่ไม่แต่ว่าแล้วแบบบอกแต่ว่าทริปนี้มีความ Amazing อย่างหนึ่งคือเราพูดอะไรแบบพร้อมกันหลายทีมากจำได้ปะใช่แชร์เซแบบมเบนเซลทุกอย่างแบบเหเลยมือนว่าพูดออกมาพร้อมกันประโยคเดียวกันอ่ะหลายทีมากแบบอย่างอืแบบจนงงมอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นประโยคแบบด้วยอารมณ์บริบทไหนแบบดีใจโกรธเกรี้ยวกใช่ราด คำหมูอูดในสตอรี่ลาเหรอมีคนถามใช่ป่ะในสตอรี่ลาที่สกายลงมีคำหมูอูดปะ ใช่มีหมูอูฐร้านมีหมูอูฐอ๋อที่ถามว่าในนี้มีสัตว์กี่ตัวใช่ปะใช่ไม่ที่จริงถ้าจะให้เล่ามันจะเดี๋ยวไว้ค่อยเล่าในความรู้อันอื่นอันนี้เป็นรีแคปไปเฉยๆนะแต่แล้วถ้าความรู้เรื่องอียิปต์ยุคต้นยุคกลางยุคปลายพีระมิดยุคไหนอะไรเงี้ยแบบไว้มันจะเป็นใช่ใช่ข้อมูลมันจะหนักลึกเกินไปเดี๋ยวไว้ค่อยที่อื่นแต่ว่าอันนี้เอาไว้อ๋อเขาเรียกว่าขำสตาร์ทรถเครื่องสถานอ๋อกึ่งอ่ะเนอะเนอะเนี่ยใช่เหมือนอยู่เฮ้ยพี่เตแต่เราน้องเจอสิ่งที่แตกต่างสิ่งที่เหมือนกับพี่เตอีกอย่างหนึ่งไงคืออะไรอันนี้เป็นเรื่องของฟิสิกอลคืออะไรอ่ะอ๋อ ก็คือเงอเขาเรียกว่าอะไรนะกัมมี่เขาถ้าภาษาเรียกกัมมี่สกัมมายมิ่งสมาที่อันนี้คือเรียกให้ดูน่ารักแต่ว่าอีซิงมันเลวมากมันชอบเรียกว่าเงิงซึ่งเงิงเอาไว้ใช้กับม้ากับหมาเวลาเงจะการนึกออกปะงม้ากับหมามันจะมีสองเอตรงเนี้ยเงงใช่แล้วอีซิงชอบบอกว่าพี่อย่ามีเงิงนี่คือแบบว่าเหงือกเยอะอะเราเป็นคนเหงือกเยอะเหมือนกันเหมือนอีกคนคือแจนมีคนบอกว่าคนที่ชอบหัวล้อหมูก็คือน้องกันเฮ้ยจริงเหรอกันไหนจริงเหรอน้องกันเหรอน้องกันนะใช่ไม่เคยได้ยินเลยอ๋อใช่เหมือนเคยได้ยินน้องกันชอบหัวล้อหมูออก ทริปนี้มีจริงเหรอวล็อกให้ดูไหมมีบัสกายเราเอาพูดจริงป่ะทุกคนเรายังติดค้างวล็อกไว้ตั้งแต่ตอนไหนตอนไปพม่ายังไม่ได้ มากเหตุการณ์ล้านอย่างเนี่ยคือไปต่างประเทศกับพี่เต3 ประเทศคือมีความลิฟชุบหลายหวยกันทุกประเทศเลย จริงคือแบบมันมีแต่ก็มันก็จะเป็นความทรงจำดีนะเหมือนว่ามันก็ทำให้เรื่องทริปจำได้แต่ถ้าไม่เกิดก็ใช่จะดีกว่าเดี๋ยวกลับไปต่อที่ไหนคาหนักใช่ไหมเมื่อกี้เราอยู่คาหนักใช่ไหมเราอยู่คาหนักแล้วเราก็จบวันที่คาหนักแล้วจะบอกว่าใช่คาหนักที่คาหนักสวยมากอ่ะเป็นที่ที่สวยมากแล้วเราก็จบวันด้วยความรู้สึกที่ดีมากเพราะว่ามันเขาปิดประมาณ5-6 โมงบัสกาย5 หรือ 6 โมงนะ 5 โมง5 โมงเลย5 โมงแล้วก็
พระอาทิตย์กำลังเราตกเลยนะตอนนั้นอะไม่ได้ตดแล้วมันเหมือนแบบพอแสงมันตกกระทบแบบพวกวิหารนะมันสวยมากเลยเนอะอืมแบบมากๆเดี๋ยวจะลงรูปให้ทุกคนดูสวยแบบมากๆแล้วก็อากาศเริ่มเย็นแล้วเราก็เดินแล้วก็เดินถ่ายรูปไปแล้วก็แบบมันแต่เสียฟ้ามันดายเนาะสวยอะ ที่เราบอกว่ามันมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวอะไม่น่าแบบไปอยู่ไอ้ฮัตเซปซุสเลยใช่เราเสียเรามีเวลาอยู่ที่สวยที่สุดแบบของวันอ่ะแค่ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆใช่ที่คานอ่ะคนอยู่นานๆเลยมัน60 หรือ 80 เอเคอร์ไม่รู้อะใหญ่มากแล้วเราก็รีบเดินกันใหญ่เลยเนอะหมายถึงว่ามันเลยทำให้เราแบบไม่ได้ appreciate กับตรงไหนนานๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้คือที่พี่เตเดินหลงไปแบบว่าคิดว่าพวกผมใช่ใช่เดินเข้าไปกันแล้วเดินหลงใช่เดินไปคนเดียวนานเลยแล้วก็ที่มีเสาอะไรนะโอเบลิสโอโอเบโบโอเบลิสโอเบลิสปะที่เอาไปให้ฝรั่งเศสใช่ไหมที่เอาไปให้ฝรั่งใช่เศสใช่แลกกับนาฬิกานาฬิกาที่ฝุ่น ที่ ฝุ่นเกาะ โอเบลิสใช่เสาโอเบลิสใช่ครับใช่เราก็จบแล้วก็วันที่เสร็จแล้วที่นี่แล้วก็แล้วเราก็ไปกินข้าวผมไปกินข้าวไหน กินข้าวไอ้ฟาร์มอูฐฟาร์มแพะฟาร์มอียอนี่แหละอียอหมู 6อะใช่ปะอ๋อวันนี้ใช่ไหมใช่เราไปกินใช่ข้าวใช่ใช่ฟาร์มอียอแล้วแล้วฟาร์มเราระแวอียอเนี่ยงกันหมดเลยคือเขาอะขนาดเขาเป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่ามันถ่ายกับอูฐได้เราก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเพราะเรากลัวเขาจะเก็บเงินเออเราอะใช่ใช่แต่สุดท้ายเราแบบเขาบอกก็ถ่ายอยู่ดีให้อาหารได้นะอืมใช่แต่เรากลัวว่าถ้าหยิบอาหารเราจะเสียเงินเรากลัวทุกอย่างตอนนั้นอะใช่ เราขี้งกกันเหมือนกันเนอะ เรียกว่าระวังตัวใช่แล้วระวังตัวก็เนี่ยแหละก็จ่ายได้แต่ก็ไม่อยากจ่ายจบเย็นวันนั้นแล้วก็คือถ้าไม่จำเป็นแทนที่เป็นวันที่เหนื่อยมากเพราะเราอะทุกคนคิดดูนะเรานั่งบอลลูนแต่เช้าไปสุสานต่อมาเสร็จมาวิหารแล้วแดดวันนั้นแดดเปรี้ยงทั้งวันนึกออกปะสุสานนี่คือแดดแบบเหมือนเดินในทะเลทรายอะ ใช่พี่เตแต่ตอนเราไปให้ให้สัตว์อะต้องเล่าเรื่องอียอก่อนอ๋อ รวมไปแล้วหนึ่งอียอกัดเท้าผมแต่ว่าไม่ได้กัดแค่เท้าผมพี่เตเข้าไปถ่ายรูปต่อกัดก้นกัดกัดตูดก้นกูอียอกับก้นวันที่เท่าไหร่แล้วนะหนูกินข้าวอิ่มละนี่วันที่เท่าไหร่เองอย่าเพิ่งอิ่มอะวันที่อย่าเพิ่งอิ่มเพราะว่านี่คือเป็นสัตว์ตัวแรกที่โดนที่เจตวันโดนกัดโดนกัดเดี๋ยวมี เพราะ coming soon อีกแล้วก็เนี่ยแหละก็โดนลากัดก้นสกายโดนกัดเลยนะผมโดนกัดเท้ากัดใช่แล้วก็ก็เสร็จวันนี้คือเป็นวันที่ลองเดย์มากเสร็จปุ๊บเราก็นึกว่า5-6 โมงกลับมากินข้าวเสร็จจะได้นอนที่นี่ปรากฏไม่ครับเราต้องบินกลับไปไคโรนั้นเลยตอนไฟ5 ทุ่ม 4 ทุ่มใช่ปะใช่ใช่ปะใช่เอ๊ะใช่เพราะใช่ปะ เราอยู่เพราะเราอยู่ลักซอร์ได้แค่2 วันแล้วอ๋อเราก็ต้องกใช่ที่ลับไคโรพี่เตบอกว่าเอาต้องเก็บกระเป๋าเลยลงมาใช่ เลยเหรอตอนนั้นน่ะแล้วก็รีใช่แล้วก็บรีบเก็บความพีคก็คือเราในความเหนื่อยนั้นของเรามากเพราะเราตื่นแต่ตี 4มา3 วันแล้วอ่ะไม่นอนบนเครื่องวันหนึ่งตี 4 2 วันใช่ไหมแล้ววันอืมเนี้ยเราอยากจะนอนมากแล้วแต่ปรากฏว่าเราอ่ะต้องขึ้นไฟล์ประมาณ5 ทุ่มกลับไปที่ไคโรแต่ปรากฏว่าอีเมลมาแจ้งว่าไฟล์ขอเลื่อนเป็นเท่าไหร่นะตีดีเลยสองตี 2 กว่าซึ่งเราแบบก็เลยไม่รู้ทำไงก็เลยซื้อไฟล์ใหม่ซึ่งเป็นไฟล์จากห้าทุ่มที่เราอยู่เป็น5 ทุ่มครึ่งสรุอืมปไฟล์5 ทุ่มครึ่งที่เราซื้ออ่ะ ก็ดีเลย์อีกเหมือนกันดีเลคือหมายถึงว่าย์ซื้อใหม่ก็ดีเลย์ใหม่อีกอะแต่ว่าใช่ในความโชคชั่วโมงเดียวปะดีเนี่ยก็คือดีเลย์ดีเลย์น้อยกว่าอันนั้นนิดนึงส่วนก็เป็นตี 1อะไรอย่างงี้ปะประมาณนั้นนะชั่วโมงประมาณเราชอบมากตอนที่เรากำลังต่อคิวขึ้นเครื่องทุกคนเราเจออ๋อเราเราเจอคนไลทุยเยอะมากที่แอไม่ร์พอร์ตโดเมสติกไม่เราเจอเราเจอคนที่ห้อยตุ๊กตาเพิ่มพูนที่เขานั่งแล้วอยู่แล้วตอนแรกเตกับสกายเหมือนเราหันไปเห็นเพิ่มพูนใช่ไหมก็สะกิดกันแล้วคือไม่รู้จะพูดถ้าพูดว่าเพิ่มพูนอ่ะเขาก็จะรู้ว่าเราอ่ะพูดถึงเพิ่มพูนก็เลยพิมพ์ไลน์หาสกายว่าเพิ่มพูนเพิ่มพูนแล้วสภาพพอไม่ใช่แค่เพิ่มพูนมีอะไรนะโดเมียมาอีกตัวปะ โดเมียโดเมียใช่โดเมียเฮ้ยทำไมมีคนมาคอมเมนต์ตอบว่าเพิ่มพูนกับเมี่ยงครับหรือว่าเป็นคนที่เมี่ยงเราเจอเขาอะจริงเหรอใช่ปะมาด้วยเหรอสวัสดีครับเนี่ยเขาคุณพี่พิมพ์ว่าพี่เพิ่มกับเมี่ยงครับใช่ปะพี่ฝ้ายมาเนี่ยนี่ใช่ปะเราเจอพี่ฝ้ายมาเนี่ยปะถ้าใช่ให้ถ้าใช่ให้พิมพ์ชื่อฟาโรห์องค์ไหนมาก็ได้ครับที่ไปเจอมาเราจะได้ดูว่าตัวจริงหรือเปล่าเฮ้ยใช่ปะ แล้วเขาพิมพ์มาบอกฟาโลช่องไกลบ้านครับ ฟาโรห์สคาเดมี่ค่ะไหนมาไม่มาเลย
แล้วจำได้ป่ะที่ตอนแรกเราบอกว่าอุ้ยคนลีนหรือคนไลใช่ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นต่างชาติหรือเป็นคนไทยอ่ะก็เลยไม่กล้าพูดภาษาอะไรออกมาเลยสักภาษาเราก็เลยไลน์คุไม่กล้าทักยกันแทนใช่เขาบอกผมเองเฮ้ยสวัสดีครับวันนี้ยินดีได้เจออีกทีสวัสดีครับในไลฟ์เนาะเอ้ยนั่นแหละนี่มาสคอตลูกหลาน around the world นะใช่โหโอเคแล้วเราก็ขึ้นไฟนั้นซึ่งมันเราเพิ่งมารู้ความจริงว่าเป็นไฟแบบเหมาลำอ่ะไฟเช่าเหมาลำมาอีกทีหอืมนึ่งอ่ะใช่แล้วพอเราไปถึงใช่ป่ะมันก็คือถึงประมาณตีหนึ่งตีสองไงป่ะ ประมาณนั้นนะเอ้ยก็คือน่าจะก็คือประมาณนั้นแหละเราไปถึงแล้วหนาวมากแล้วรถก็มารับผิดที่อีกเราเข็นใช่กระเป๋าออกไปแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนอะมันแบบวุ่นแบบมันเราโมวุ่นวาโหกันมากยมากและในความเหนื่อยและโมโหนั้นทำให้เราแบบสนุกกับการสะบัดเราสะบัดเราสสรุปนุกกับการคำหยาบทุกอย่างที่มีในพจนานุกรมพูดไปเรื่อยๆพูดแบบเหมือนเราตอนนั้นอ่ะเหนื่อยก็เหนื่อยหนาวก็หนาวรถก็ไม่มารับอะไรก็ไม่รู้แบบมีแต่ความซวยอ่ะสุดใช่ท้ายเราก็ ตอนนั้นคือเป็นร่างอวตารละคือแอรินหายไปแล้วจะไม่แล้วก็แบบโอ้โหเจ้าแม่กาลีแปลงร่างนะตอนนั้นอะ เทพีสงครามชื่ออะไรนะพี่เตเทพีสงครามมาชื่ออะไรนะอ๋ออ๋อเออทีมสงครามชื่อฮะฮอนคูก่อนเร็วๆอ่ะสองคล้ายๆฮัเทพีที่เป็นสิงบซิสซุสป่ะหัวสิงโตอ่ะหัวสิงโตเออชื่ออะไรนะฮะฮะเฮหัวอะไรวะฮะเฮ้ยเทฟีเฮเร็วๆทุกคนเทฟิพิมพ์มาถ้าใครพิมพ์ไม่ใช่มาก็ฮับเซตอะไรอ่ะไม่ใช่เฮราครับของอียิปต์อ่ะที่เป็นเทพีที่ดุมากที่เป็นแบบหัวเป็นสิงโตอ่ะที่เป็นเทพีชื่ออะไรนะแข่งสงครามกระหายเลือดโรคระบาดเทพีที่ต่อใช่สู้รบเก่งแล้วก็คือเทพประกรณามของอียิปต์จะมีความแต่ว่าจะมีความเทียบเคียงได้กับมิโทโลจีของกรีกนะกรีกอ่ะมันจะมีคืออย่างแบบเฮราก็จะมีความเป็นเอ้ยหมายถึงว่าผู้ผิดอาทีนาก็จะมีความเป็นเทพีไอซิสอะไรอย่างนี้นิดนึงปะ ใช่ใช่เดี๋ยวนะเฮปไม่ใช่ครับไม่ใช่ยังไม่มีคนพิมพ์ถูกมาครับฮอนคูกสองพเทยางค์ไม่ใช่แฮไม่ใช่ร์ริสครับแอไม่ใช่เธนาไม่ยังฮอรัสครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับฮอนคูกอะพระแม่อุมาไม่ใช่ครับเฮริส เกลียดเกลียดอ่ะ เซกเมนต์พูดผิดไม่ใช่ฮอนคูกไม่ใช่ฮอเซกเมนต์ร์คูกขอโทษครับแต่พี่เซกเมนต์ขอบคุณมากครับพี่เต้าหลวงแห่งเมืองวายครับเซกเมนต์ครับใช่เทพีเซกเมนต์คือเราตอนนั้นเรามีเซกเมนต์มาเลยอ่ะแบบโมโหอ่ะ องค์ลงมาหุ้ยแต่พูดถึงเทพอะสกายคือความหมาเรายตรงกับเราเทพไหมไม่สกายคือความหมายตรงกับเทพฮอรัสมากเลยปะอ๋อฮอรัสฮอรัสคือเทพคือลูกของโอซิริสลูกของลูกของโอซิสซึ่งเป็นเขาเป็นเทพแห่งท้องฟ้าก็คือสกายใช่ปะแล้วฮอรัสอะเป็นลูกของโอซิสซึ่งเป็นเทพแบบพระอาทิตย์อะก็เป็นแบบชื่อวงละวีก็แปลว่าวงของแบบพระเป็นใช่ลูกที่เราเอ้ยซึ่งคุยกันนะซึ่งสกายคือแบบแมทช์กับฮอรัสสุดๆเลยหมายถึงว่าแบบเป็นความแบบใช่ชื่อสกายคือหมายถึงว่าเป็นเทพท้องฟ้าแล้วก็เป็นลูกของพระอาทิตย์อะตรงมากเลย แล้วพี่เต้ต้องเป็นเทพเลยเทพเรเทพราเพราะเป็นพระอาทิตย์ใช่ปะ โอซิริสเอ้ยโอซิสเป็นเทพแบบหลังอะไรนะหลังความตายด้วยใช่ปะใช่ใช่เทพแห่งก็คือแบบที่ที่ที่เขาสร้างพีระมิดสร้างอะไรต่างๆก็เพื่อแบบไปวิหารอะเพื่อไปเจอโอซิริสใช่ใช่อยากกินมะม่วงสุกต้องเอาไปต้มไหมคะหึเพราะอะไรพวกเราดิบเหรอเจอมัมมี่ไหมเจอครับโอเคนี่ก็คือก็เลยจบวันที่ลักซอนแล้วเราก็มาต่อที่ไคโลถ้าละคร่าวๆคืออีกวันหนึ่งเราก็ตื่นไปพีระมิดกันใช่ปะใช่วันแรกไปเจมเลยปะออกไปเจมก่อนไปเจมแล้วความพีคคือตอนไปเจมคือมีเวลาแป๊บเดียวอ่ะใช่ปะเพราะเราตื่นสายตื่นกัน สายปะอ๋อที่ตอนแรกตื่นสายกันมีวันไหนวันที่เราบอกจะตื่นมาฟิตเนสกันแล้วก็พอนาฬิกาปลุกแล้วเราก็ลืมตาขึ้นมามองหน้ากันแล้วก็เหมือนแบบไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำก็คือไม่ไปอ่ะก็คือนาฬิกาปลุกแล้วก็ใช่คือที่จริงกับแพลนว่าจะฟิตเนสก่อนแล้วค่อยออกไปคือแบบแพลนว่าฟิตเนสกินอาหารเช้าแล้วออกปรากฏพออืมนาฬิกาปลุกดังแล้วก็มองแล้วก็นอนต่อก็นอนต่อเลยก็แบบเพราะแบบเป็นโรงแรมที่ดีมากเลยที่เราไปพักคือแบบแพง7 ดาวแล้วแบบรู้สึใช่กอยากใช้ฟาซิลิตี้ให้คุ้มค่าเงินที่เสียไปใช่ก็เลยนี่แหละแล้วก็เลยไปเดินเจมด้วยความที่ตื่นสายก็เลยเดินเจมได้แค่ประมาณ2 ชั่วโมงวัสกายใช่สามประมาณนั้นแต่ว่าแต่ว่าสามชั่วโมง เจมอะคือก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะใช่ไหมหลักๆก็จะมีตูตันแต่ว่าถ้าพูดตรงคืออลังการมากเนอะเหมือนที่เขาใหญ่อะที่พื้นที่เขาใหญ่อืม
แต่ว่าตรงที่ใหญ่มากแลนด์สเคปตรงที่คนไปรู้สึกว่าตูตันปะก็แบบอลังตุสุดเลยตันแล้วก็มีเรือฟูคูอ๋อใช่ไหมเรือชื่ออะไรนะที่เอาไว้ขนเรือขนใช่ปะ ใช่ขนมอเรือเฮ้ยซึ่งเป็นเรือไม้ที่แบบว่าเราไม่น่าเชื่อเลยว่าสภาพแบบเรือไม้จะสมบูรณ์ขนาดนั้นในแบบระยะเวลาหลายพันปีอะเนอะหมายถึงว่าแบบไม่น่าใช่ใช่เชื่อเลยคือเป็นเรือของฟูคูใช่ไหมพี่เต้ใช่คูฟูกู ใช่ปะคูใช่ปะคูฟูปะกษัตริย์คูฟูก็เป็นใช่ฟูฟูกษัตริย์ของอียิปต์แบบอีโอยิปต์เก่าคิงดอมอียิปต์เริ่มโออืมคิงดอมซึ่งแบบก็เป็นคนสร้างพีระมิดที่กินกิซ่ากำลังจะบอกกินซ่ามัน กินซ่าไปญี่ปุ่น เนี่ยไปหลายที่เกินไง เยอะเยอะโอเวอร์โหลดได้นอนกันบ้างไหมคะเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้นอนเลยทุกคนคือทำงานเหนื่อยมานึกว่าจะได้พักผ่อนปรากฏไปที่จริงแต่ละที่ก็โหเหมือนเข้าค่ายเนาะตื่นตี 4ไปเจอที่บอกว่าความร้อนแต่สิ่งที่เราเหมือนกันหลายอย่างมากในไอความคิดการแบบพูดเราเหมือนแต่สิ่งที่เราไม่เหมือนกันอย่างหนึงคือสกายเป็นคนหลับง่ายมากที่บอกว่าบนรถใช่สกายใช่บอกว่าสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือนี่หลับยากมากสกายหลับง่ายมากก็อีกวันหนึ่งเราก็เลยไปพีระมิดก็จบวันนั้นก็จบแค่นั้นป่ะแล้วเราก็ไปซื้อเอาที่เราเหมือนกันอย่างหนึงคือเราชอบซื้อของพวกแบบเราซื้อสร้อยคออะไรที่เป็นนั้นกันมาเยอะมากเลยอ๋ออะสร้อย อ็อกเซสซอรี่ accessory souvenir ใช่แต่แบบตอนไปซื้ออ็อกเซสซอรี่จำได้ไหมพี่เต้สิ่งแรกที่ถามคือแบบนี่ของเก่าหรืโอ้เอ๊ะอของใหม่เป็นของเก่าหรือเปล่าเออกลัวแบบมีพลังบางอย่างแล้วก็อีกวันหนึ่งเราก็ไปพีระมิดกันปะวันสุดท้ายวันที่ไฮไลท์สุดแล้วมันที่เราใส่ชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรสกายรู้ปะไม่รู้ชื่อมันมีชื่อเพราะว่าตอนเราใส่อ่ะพวกคนอียิปต์อะเขาชมว่าชุดตึ๊ดสวยมากเลยนะขึ้นต้นด้วยตัวมันพีมั้งจะไม่ผิดชุดอะไรทุกคนใครรู้ชื่อบ้างพาอะไรทุกอย่างวะชุดนั่นแหละแล้วเราก็ไปพีระมิดวันนั้นก็เป็นวันร้อนๆวันหนึ่งอะเนอะแล้วก็ดูพีระมิดก็ใหญ่ๆร้อนๆเล่าแบบโดยย่อแล้วเราก็ไปขี่อูฐกันแล้วก็ ขี่อูฐอ่ะก็ที่เล่าไปตอนแรกอ่ะคือเตขี่ตัวก่อนสกายตัวที่แล้วตอนที่จอดอ่ะตอนที่อูฐจอดแล้วเขาจะถ่ายรูปอะตัวของสกายมันก็เอาหน้ามาใกล้ๆอ่ะแล้วประเด็นคือความพีคคือเตอ่ะไปกินข้าวไปกินข้าวที่ก่อนนั้นมาแล้วด้วยความก็ว่าไม่ใช่วันนั้นเลยนะร้าวันนอาหารไทก่อนนั้นมายใช่ปะเขาให้ร้านเขา อาหารไทยเขาให้อินทผลัมมาแล้วเตอะจำได้ว่าย่าเคยสอนว่าอินทผลัมมันเป็นผลไม้ที่แบบให้พลังงานได้ดีแล้วมันลูกเล็กๆแล้วมันก็เก็บได้มันแห้อืงๆอะไรอย่างนี้ มเต้ก็เลยห่อใส่ทิชชู่มาแล้วแบบสอืมาห้าลูกมคิดว่าแบบเหมืแล้วอนย่าชอบสอนว่าถ้าไม่มีอะไรกินจะได้แบบเป็นเสบียงติดตัวแล้วแบบมันก็มีประโยชน์มีวิตามินแร่ธาตุเยอะแล้วทีเนี้ยก็เลยติดตัวมาในกระเป๋าใส่กระเป๋าโน่นนี่นั่นมาใช่ปะปอืมรากฏอยู่บนรถนั่งตู้เหมือนทุเรามันหล่นแล้วก็นั่งทับไอ้เสื้อน่ะนั่งมันแล้วมันแตกนี่มันเราแตกเละอยู่ข้างหลังอะเหมือนอึเลยอะแบบมันน่าเกลียดอะมันก็แบบเป็นรอยสกายทักแต่แรกก่อนแล้วประเด็นคือพอเราขี่อูฐอะยังไงนะสกายคือสกายอยู่ข้างหลังคันหลังใช่ปะใช่ใช่อยู่ข้างหลังสุดแล้วก็ผมก็งงว่าเอ๊ะอูฐผมมันไปยุ่มย่ามอะไรกับตรงพี่เตตอนแรกก็นึกว่าแบบว่ามันเป็นคู่กันหรือเปล่าหมายถึงว่าเป็นสาเป็นแฟมีภรรนกันหรือเปล่ายากันหรือเปล่าแบบฟีเออลแบบว่ามันอาจจะแบบคิดถึงกันอยากแบบอยากนัวเนียกันอะไรก็เลยเอาหัวมาใกล้ใช่ๆปรากฏมันเอาฟันมาชนไปแล้วมันมากัดแบบซึ่งจะหมุนจะแบบมันจะกัดหลังแล้วฟันมันทั้งแข็งทั้งเหม็นมีคราบแข็ง พลักเต็มเลยอะแบบอุบาทอ่ะคือแบบมันแบบน่าเกลียดอ่ะน่าเกลียดอ่ะอุบาทอ่ะแล้วมันพยายามจะมากินอินทผลัมที่อยู่ติดหลังเตแน่เลยอุบาทอ่ะเกลียดอะแล้วมันไม่ออกด้วยไงคือแบบพยายามจะช่วยเช็ดออกมันไม่ออกสักทีแล้วแบบอินทผลัมมันแบบมันเหคือมันเป็นนียวไง อินทผลัมที่แบบว่าเขาไปทำอะไรมานะพี่เตที่มันทำให้มันแบบไปเชื่อมไปเชื่อมอ่ะไปแบบเรียกว่าไปอะไรวะผ่านกระบวนการมาใช่ใช่คือแบบอยู่ได้เป็นเดือนอ่ะเขาบอกอ่ะมันเก็บได้อ่ะคิดแบบพูดตรงนะปากอูดนี่คือเหม็นเน่าจริงคือแบบอยากอยากแปรงฟันให้อะคือมันเน่ามันเน่าอ่ะแล้วมันเปิดปากแล้วมันฟันมันแข็งมากใช่ไหมฟันมันแข็ฟันงแบบแข็งมันคือชนแล้วแบบมันเจ็บเลยอ่ะแบบฟันมันแข็งมันกลัวเดี๋ยวนั่นแหละแต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะการนั่งอูฐแต่ว่าครั้งเดียวพอใช่ไหมจะโดนอูดกินอยากส่งยาสีฟันให้เลยอยากให้อูดเป็นพรีเซนเตอร์ยาสีฟันสักยี่ห้อ ใช่คุณใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ
ใช้หน่อยอยากบอกไว้ใช้หน่อยเฮ้ยแต่เขาบอกอูฐมีคนพี่ป๊อกกี้บอกว่าอูฐน่ากลัวมากนะถ้าอูฐพยศจริงเหรอถ้าอูฐอาละวาดมันน่ากลัวเหรอ อุดพยศเหรอ อูฐน่ากลัวมากอูฐพยศคือน่ากลัวเจอเลยมันเป็นยังไงอ่ะคือแต่คิดว่าม้านะคืออูฐมันดู energy ไม่ได้เยอะมากป่ะหรือเยอะเหรอมันจะคลั่งมันเหรอครับก็น่าจะเยอะได้นะแต่แค่อยากบอกอูฐว่าแบบถ้าพูดกับอูฐได้นะกินปากไม่ใช่เรื่องตลก โฆษณาต้องเข้าแล้วป่ะ มันไม่ได้มึงจะพยศยังไงแต่มึงต้องแปรงฟันก่อนคือดุได้ แต่ถ้าเฟียสแล้วอ่ะต้องแปรงฟันด้วยไม่แล้วไอตัวที่เหม็นคือตัวที่ผมขี่ตัวพี่เตนะ เหมือนหมดเหมือนทุกตัวก็คือกินแล้วกินตัวอูฐคือแต่มีคนบอกเขาบอกเขาว่าเขาบอกว่าอูฐกินได้ใช่ไหมสกาย เออเคยเห็นเหมือนกันเคยเห็นรีวิวก่อนมาเขาบอกเนื้ออูฐอร่อยมากแต่พวกเราไม่กล้ากิน ใช่ แล้วเขาบอกว่าอะไรนะอูฐจะไม่ป่วย โอ้โหอูฐจะไม่ป่วยเลยตลอดชีวิต แต่จะอะไรเลย ตุยกันเลย ตายเลย ครั้งเดียวตุย คือสุดดีปะวะก็คือแบบมึงไม่ป่วยเลยแต่มึงตายเลยทีเดียว แล้วก็อาจจะดีอาจจะไม่ต้องเจ็บป่วยบ่อยๆโควิดก็ไม่ติดนะคิดในแง่ดี ใช่ใช่เราก็เลยจบวันนั้นแล้วเราก็ทำอะไรนะก็จบวัน เดี๋ยวเรารีวิวหน่อยไหมรีวิวไอตรงพีระมิดที่เราเข้าไปหน่อยไหม อ๋อ เราไปตรงสุสานของแบบคือพีระมิดอ่ะเขาก็สร้างของฟาโรห์องค์หนึ่งใช่ป่ะแล้วก็รอบๆใช่พีระมิดใหญ่ก็จะมีพีระมิดแบบพีระมิดจูมูจิมิที่เป็นของแบบที่เขาสร้างให้แม่ให้เมียให้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะอืมแล้วเขาก็เปิดให้ลงของแม่ของเมียได้สักอย่างหนึ่งป่ะใช่ป่ะสกายใช่ครับของมเหสีคนที่เท่าไหร่ไม่รู้อะไม่ใช่มเหสีหลวงอะ ใช่ที่เขาบอกว่ามีคนหนึ่งที่มีเมสสี่กี่พันนะ6,000 คนป่ะกี่คนโอ้คนนะ เยอะมาก เยอะอะเยอะอะ เยอะนั่นแหละแต่ว่าลงไปคือไม่มีอะไรเลยเนาะใช่แต่ว่าความพีคคือทางเข้ามันแคบมากเดี๋ยวจะลงคลิมากปให้ทุกคนดูเป็นเป็นแบบทางเข้ามันลงไปแบบแคบแบบเอ่อมีคือเขาเตือนเลยว่าคนที่เป็นโรคกลัวที่แคบอะห้ามลงไปแล้วคนที่แบบกลัวอืที่มมืดอะไรเงี้ยห้ามลงเนี่ยแต่ก็แต่กระแสก็ลงไปแบบแต่เราชอบแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนคือเราชอบฟีลเออลิ่งการรู้สึกเหมือนผจญภัยในมันแอดเวนเจอคือเราร์เนาะที่เราคุยกันว่าอยากแบบอยากมีโมเมนต์ที่เราเจออะไรคนแรกแล้วก็แบบเฮ้ยพอขุดแล้วเจออะอยากมีโมเมนต์นั้นอะใช่เพราะว่าไกด์ก็บอกเหมือนกันว่ามันมีแบบพีระมิดที่คิดว่าอาจจะยังไม่เจออีกหรือว่าทูมที่แบบว่า undiscover อีกเยอะใช่ซึ่งที่ทางเพราะเขาบอกอะไรที่ลงไปเนี่ยก็ยังไม่เจอนะกิโอพัตรายังไม่เจอป่ะที่เขาบอกอืม หรือใครสักคนหนึ่งที่เราลงไปอันนั้นอ่ะยังแบบอากาศใช่แล้วอากาศน้อยมากเฮ้ยแต่เราไม่ค่อยอืม รู้สึกว่าอากาศน้อยเนี่ยเราก็ยังหายใจได้ปะใช่แต่ว่าหลุมนั้นคือหลุมที่สั้นอันนี้เขาบอกว่าลงไปแล้วหายใจไม่ได้น่าจะเป็นอันใหญ่ที่เขาบอกว่ายาวอะที่ใช้เวลา45นาทีอะโหถ้าอยู่15 ทีก็เราอยู่นั้นแค่กี่นาทีเองอะเราอยู่นั้นแค่แป๊บเดียวปะใช่ใช่เราอยู่นั้นประมาณกี่นาทีเองอะประมาณแบบ10 นาทีสิบไม่ถึง10ไม่ถึงเออลงไปถ่ายเฮ้ยถ้ารูปถ่ายรูป45 นาทีจะเป็นไงเนอะอยากเออแอบแล้วประเด็นคือมันเป็นวันเวย์ซึ่งแบบว่าไม่ได้มีแบบโพลิสมาบอกว่าเลนนี้ตาคุณนะตาคุณเดินคือแบบใช่ใช่ตามเซนอะกลับตัวก็ยากอะอืมไปต่อก็ไม่ถึงเนาะยากจริงก็เป็นประสบแต่สรุปว่าเราไม่ได้เข้าอันใหญ่เพราะมันนานใช่ไหม ใช่เขาบอกว่าแล้วมันไม่มีอะไรด้วยไงแต่ก็ไม่มีอะไรจริงๆอ่ะมันคือแบบแต่ทางถ้าสมมติแคบถ้ามีเวลาก็อยากเข้านะเพราะรู้สึกว่ามันก็จะๆใช่ได้ฟีลลิ่งของการแบบว่าเข้าเออไปสำรวจอะไรบางอย่างอะชอบฟีลลิ่งนั้นแต่แค่เราเวลาอืม ไม่พอเฉยใช่แต่กลับมาต้องไปฝังเข็มอะเพราะว่ามันต้องก้มแบบก้มแบบใช่เหมือนมันคุณคนแก่หลังแบบเดี้ยงอ่ะเอเป็ดน้อยชออบคนนี้บอกว่าพี่เราอุตส่าห์พูดเรื่องอียิปต์ตั้งนานให้ทายเขาคอมเมนต์ว่าอะไรสกายพูดนี่เขาคอมเมนต์ว่าอะไรลองพูดคำว่าอ้วมหน่อยค่ะเกลียดอะพูดเรื่องอียิปต์ตั้งนานอ้วมอ่ะเดี๋ยวโดนลูกเดี๋ยวโดนอ้วมต่อยหรอก แล้วเราก็ไปรับพลังด้วยพี่เตจำได้ไหมอ๋อใช่เขาบอกว่ามันจะมีพลังที่แบบอันนี้คือสายคือเราที่เราเข้ากันได้อย่างหนึงเป็นเพราะเราเป็นคนตัวเอ็นมากๆกันเราเป็นคนอินทูอิชันกันมากๆคนแบบว่าคือถ้าเป็นเราคนอินทูอิชันคืออย่างเราจะมีความแบบว่าพอเห็นอะไรเราจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกอย่างที่สกายสามารถร้องไห้ได้สามารถร้องไห้จากการเออที่แบบเหมือนในสิ่งนี้แล้วเราฟีลที่เรามีจำได้ไหมที่เหมือนที่เราจับแล้วเราก็สัมผัสแล้วรู้สึกว่าถึงพลังอ่ะซึ่งถ้า ใช่ใช่ที่มิวเซียมบ้านมิวเซียมหลังๆอ่ะใช่หรือแบบเหมือนหรือที่แบบเป็นทูมที่เราแบบจับเสาหินแล้วรู้สึกถึงพลังที่ดีอะไรเงี้ยอืมถ้าเป็นคนแนวแบบอยู่กับความเป็นจริงมากๆอย่างนี้หินไปคงแบบว่าเป็นไรอ่ะ คงมีสิ่งนี้เป็นไรใส่เราก็แค่เสาเออหินธรรมดาเนี่ยใช่แต่เราแบบเราเป็นสายแบบจินตนาการเยอะไงเราก็จะแบบเราก็จะชอบอะไรพวกเนี้ยแล้ว
อะไรนะที่เราจะเล่าคือไงนะเราไปเอ่อะไรอนะคือมีคนบอกมาว่าให้ไปรับพลังระหว่างพีระมิดสองเราก็เลยไปอันอันยืนแล้วอันก็รับพลัใช่แล้วงกันไปยืนรับพลังอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาบอกเป็นจุดที่เชื่อมพลังจักรวาลอะไรเงี้ยเราก็แบบใช่ไปรับแล้วเราก็แต่ว่าก่อนคุยกันก่อนรู้สึกดีก่อนอ่ะไปก็คือทำการบ้านก็แบบเสิร์ชเจมินายถามเจมินายว่าตรงไหนคือที่รับพลังงานแล้วเจมินายก็บอกว่าจุดสามเหลี่ยมตรงบนสุดของพีระมิดอะคือที่พลังงานแรงที่สุดเออใช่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 แต่เราก็ไปแล้วเราก็ตรงนั้นไม่ได้แล้วก็เราก็ไปยืนรับระหว่างตากแดดแล้วก็แบบยืนตากแดดรับพลังกันอะจำได้ ใช่แล้วฝรั่งก็เดินผ่านแล้วก็เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเขาให้พลังจริงนะกลับมาถึงอ่ะตอนแรกไม่มีมือถือเลยใช่ไหมพอกลับมาถึงได้มือถือมาก็โพสต์เลยก็ฟาก็ด่าก็ฟาดเลย อ่าอุ้ยพี่เตทันเอ้ยนี่เราเล่าไปถึงเดย์ที่ที่โทรศัพท์ตกยังไงอ๋อก็เดย์แบบแรกๆแหละที่เราไปมิวเซียมเราไปวิหารหนึ่งอ่ะแล้วเดย์แรกของเดย์ประมาณที่สองที่สามอะที่สามอะไรเงี้ยแล้วก็ทำมือถือตกแบบคือที่มือถือเอ่อตายในหน้าที่อ่ะมันตกแบบถามสกายว่ามันตกแรงมากมันดะแล้วคือพื้นอืน่ะเป็นพื้นแบบมหินอียิปต์อ่ะมันเป็นหิใช่นที่แบบว่าแล้วมันดังแบบดังมากจนคนอ่ะหันมามองกันหมดทุกคนอ่ะคนละแวกนั้นอ่ะคือมันตกแบบใช่ฟิลแบบ คือถ้าตกการตกปกติคือมันตกเอาขอบลงเอาอะไรลงมันก็จะแบบกระเด้งกระเด้งมันก็จะไม่เป็นไรนึกออกปะแต่นี่เหมือนตกแบบอืมพื้นผิวทั้งหมดอะจูบจูบพื้นตรงๆทุกผิวสัมผัสอะแล้วแรงจริงมากอะคือตกแบบตุ๊บอะปกติคือถ้าโทรศัพท์ตกมันจะตึกอย่างเงี้ยแบบมีถ้าตึสองกๆอะจะไม่สเต็ปอะจะไม่เป็นไรนึกออกปะแต่นี่คือแบบเออมันแบบมันเหมือนฟิลคนที่กระโดดน้ำแล้วดังแปะแรงๆอะที่แบบว่ามันทุกใช่ทุกผิวสัมผัสรับแรงหมดอะ ใช่เราอ่ะคือชอบมากที่พูดคือถ้ากับสกายว่าแบบตกบ่อยมากไม่เป็นไรหรอกเพราะนี่คือกระจกแบบนี้จะพกขึ้นมาอ้าวมันแรงดับ เกินมันแรงเกินมันแรงแบบเกินใจจะรับไหวอ่ะแต่เอาถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆถ้าเปรียบเทียบตามหลักหินของอียิปต์หินที่ตกเนี่ยมันจะเป็นหินแกรนิตเพราะมันแข็งมากแต่ถ้าเป็นหินอะลาบัสตาจะไม่เป็นไรเพราะเป็นหินอาบาสตาที่ทะลุแสงเฮ้ยชอบเห็นอาราบัสตาชอบชื่ออะ เนาะน่ารักดี ก็บอกมือถือมาก็คงมือถือมันคงได้รับพลังมาเหมือนกันก็เลยหลังจากชุบชีวิตนั้นก็เลยโลกหลังความตายสงสัยว่าแบบใช่ไปเจออนูบิสแล้วก็ช่างหัวใจแล้วว่าหัวใจคุณเบากว่าขนนกหัวใจคุณไม่ไปต่อเบากว่าขนนกแล้วก็เลยได้ไปต่อแล้วก็ได้รับพลังมาก็เลยโพสต์ฟาดคนที่แสดงความเห็นอย่างไม่เห็นปะเฮ้ยนี่ได้พลังมาจริงด้วยอะแล้วพลังกลับมาแรนี่งเลยอะ เทพีสงครามกลับมาแล้วเป็นเทพีชื่ออะไรนะ เซ็กเมดกลับมาเป็นซิกเมตลงเลย ปุ๊บติดตัดฮัสซุบซุด 50อนูบิสขก็นาดนั้นลืมก็จบวันก็จบวันพีระมิเอาเราไปดูดแล้วก็สฟิงค์ด้วยพี่เตนั่งรถไปดูสฟิงค์ต่ออ๋อใช่ไฮไลท์แต่สฟิงค์คือไม่ค่อยเห็นอะไรเลยเนาะสฟิงค์เราได้มุมไม่ค่อยดีเนอะอืมจริงใช่แล้วก็ดูสฟิงค์แล้วก็จบวันแล้วก็อีกวันหนึ่งก็อีกวันหนึ่งเป็นวันที่เรา underrate มากๆก็คืออ๋อพิพิธภัณฑ์โบราณซึ่งกับอะไรนะกับอะไรนะมัสยิดป้าที่สวยๆเลยอะสมัสยิดวยเนอะชิปกับเดลชิปกับเดลชิคกับเดลอะไรประมาณเนี้ยแต่เราจำเป็นเป็นสอบ ชิปกับเดลจะได้จำง่าย ซึ่งประเด็นคือวันนั้นเป็นวันที่เรียนรู้เลยว่าแบบเกิดแต่กับกูๆอย่าจริงอ่ะคือสบประมาททุกครั้งเออทุกครั้งที่สกายเข้าไปถ่ายคือเตจะชอบถ่ายสกายก่อนแล้วหลังจากนั้นก็บอกสกายเดี๋ยวถ่ายให้ซ้ำบ้างแล้วทุกครั้งที่พอแบบเป็นตาเตมันจะเฮี้ยมันจะแย่ทุกครั้งเลยคือแบบเริ่มจากทางเปิดอ่ะคือเป็นฝูงหมาใช่ปะแล้วสกายถ่ายกับฝูงหมาก็ถ่ายได้แล้วพอเตเข้าไปถ่ายหมาเดินมาจะกัด มันกัดมันจะกัดจริงคือไม่ได้จะกัดเล่นมันแบบมันร้องไงนะสกายมันแบบแล้วใช่ก็แบบร่ำอมันย่างเงี้ย ก็อย่างนี้เลย ใช่แล้วมันแบบมันแบบให้รู้เลยว่าถ้าอยู่ต่อกูกัดแน่นอนคือแบบว่าอืมมันลุกขึ้นมาตอนแรกมันนอนเรียงกันหลายตัวมากแล้วสกายก็เข้าไปแล้วเตถ่ายให้อ่ะแล้วแบบพอเตเข้าไปถ่ายบ้างเอ้าคือตอนสกายถ่ายทำไมมึงไม่กัดเสร็จปุ๊บทุกครั้งอ่ะคือแบบพอตอนสกายถ่ายคนน้อยพอเตไปถ่ายคนมาเป็นฝูมันงแบบเยอะเยอะมากคือไม่ได้แบบมันซวยอ่ะแบบดูมีอันหนึงที่ใช่ในวิหารในมัสยิดแต่ที่ ตอนแรกสกายถ่ายแสงสวยมากพอที่เข้าไปปุ๊บเมอืม ฆมาบังแสงหมดเลยเบิร์ดเลยนะเบิร์ดบัตเบิร์ดบัตวินมีพี่เต้แต่จำได้ป่ะที่ไกด์เล่าบอกว่าที่เราแบบว่าคุ้นๆทำไมหมาอียิปต์มันคุ้นๆเหมือนหมาไทยเลยสุดท้ายคือไกด์บอกว่าหมาอียิปต์อะคือแบบเป็นเชื้อสายมาอันเดียวกับคุณทองแดงใช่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 หมายี่เป็นเชื้อสายเดียวคุณทองแดงใครทันคุณทองแดงบ้างครับ
ใช่ก็เลยจะแบบดีดีไซน์ไม่ใช่ดีไซน์คล้ายๆกัน ใช่ใช่ แมแมวหมาอะไรเนี่ยคล้ายๆกันมะนาวที่เราคุยกันอะมะนาวก็จะมีมะนาวเขาก็คใช่ล้ายๆมะนาวบ้านเราแบบผลไม้คือมันเป็นฟิลเมืองร้อนแหละก็แบบแต่มะนาวเขาโดดเด่นคือเขาหอมมากเลยเรากินซุปที่แบบอืมซุปอะไรนะสกายซุปคือมันเป็นร้านอาหารจีนใช่ไหมนะหรือเป็นอะไรนะไม่ที่ซุปใสๆอ่ะแล้วบีบมะนาวอร่อยมากคือแบบเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดที่หรืออืมมันไม่ใช่อาหารที่นี่อะสกายคือมันอยู่โซน Chinese food คือที่เราไปกินมันเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ที่เป็น international แต่ว่าความตลกคือเขาไว้ให้ใช้บีบน้ำซุปแต่นี่เราเป็นคนรักสุขภาพพี่เตเอามาบีบคว้านหยิใส่ถ้วยบมะนาวมาบีบมะนาวเขาแบบบีบแล้วคือคั้นอยากกินมะนาวเพียวเพราะว่าจะอยากดีท็อกซ์ร่างกายใช่แล้วอีกที่หนึ่งมีน้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งกวนใช่ กวนกวนกวนน้ำผึ้งมะนาวอืเนี่ยมก็คือหมดแล้วบ้างก็เราก็ไปพิพิธภัณฑ์เก่ากันวันนั้นอีกวันซึ่งสวยมากแต่ว่าที่เราไปที่มัสยิดที่เตบอกสวยมากอะเตอุตส่าห์อุทิศฟิล์มเตรู้สึกว่าม้วนเนี้ยกูล้างมาแบบภาพสวยแน่นอนภาพเอดีอแน่นอนปรากฏฟิล์มที่ล้างออกมาเป็นฟิล์มที่คือเตไม่รู้ว่าเป็นฟิล์มที่แฟนคลับให้แล้วเป็นฟิล์มที่แบบฟิล์มคิคุอามีฟิลโนะเนะอเตอร์ปะวกาศที่แบบเอว่าอคือเหมือนเขาแปะพวกแบบพระอาทิตย์พระจันทร์นักบินอวกาศมาในฟิล์มแล้วอ่ะพอถ่ายออกมาแล้วแบบมันก็มีเป็นปริ้นแปะมาในภาพอ่ะซึ่งมันไม่เข้ากันอ่ะคือถ้าเป็นถ่ายในกรุงเทพแล้วเป็นภาพพอร์เทรตก็คงสวยดีอะแต่อันนี้มันเป็นแบบมัสยิดแล้วก็มีนักบินอวกาศแปะอยู่แต่อะไรเงี้ยมันตลกอ่ะแบบไม่เข้ากันเลยอ่ะเซ็งทั้งที่นั้นเป็นที่ที่สวยที่สุดที่จะถ่ายฟิล์มอ่ะใช่แต่เดี๋ยวมาลงให้ดูเนาะเดี๋ยวลงให้ดูทุกคนแล้วก็เนี่ยก็จบวันนั้นก็เป็นวันที่เรา underrate ทุกที่เลยเนอะ underrate ทั้งมัสยิด underrate ทั้งมิวเซียมแต่ว่ากลายเป็นว่าทุกอย่างอืมสวยแบบสวยหมดชอบหมดเลยอะใช่มิวเซียมแสงสวยมากเลยสุดท้ายจำชื่อไม่ได้มิวเซียมมันสุดท้ายมิวเซียมโบราณทุกคนจำไว้ว่าชื่อคือมันคือมิวเซียมเก่าก่อนที่จะก่อนที่จะไปมิวเซียมเจมใช่อืมมีทั้ง2 ชั้นในโรงงานกว้างมากใช่เนี่ยก็ประมาณนี่ก็ประมาณนี้ป้าที่หมดไหลนี่ก็วันหนึ่งก็แล้วก็ไปตลาดเอานะก่อนจบวันไปตลาดไปตลาดแล้วก็ที่โฟโตเจนิกอะที่คนมาถ่ายรูปกันนี้ก็ที่เป็นใช่แล้วเราก็ไปซื้อสร้อยมาอีกสัก2-3อัน ใช่รูปเอาง่ายๆคือจะบอกทุกคนว่ารูปเรายังเหลืออีกประมาณสกายเราต้องรออยากให้ทุกคนรอดูรูปเพราะมันเหลือเยอะมากแต่เราไม่รู้จะลงหมดหรือเปล่าจะดูคิดว่ากันไหม6,000 รูปอะทั้งหมดอะทั้แล้วยังมีงหมดรวมแล้วยังมีสตอรี่สกายที่เต้อยากลงอีกแต่ว่าแบบมันยังไม่ได้ลงเดี๋ยวค่อยลงนะทุกคนคลิปก็มีเยอะมากก็จริงถ่ายเยอะอยู่นะ ไม่รู้จะลงยังไงหมดอ่ะมันเยใช่อะอะแต่จำคลิปไอติมได้ที่ป่ะพี่เต้คลิปไอติมไอติอร่อยอ่ะมคือไหนอะอะไรอะ ไอติม อ๋ออะที่มิวเซียมอร่อยอ๋ออ่ะไม่ก็อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจไม่ได้จะกวนสกายจริงคือสกายเอาไอติมให้แต่กินใช่ปะคือคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วแต่เป็นคนไม่ได้ถนัดของหวานมากคือกินพอให้รู้ว่าอร่อยแล้วสกายก็เอามาให้แต่กินใช่ปะเป็นไอติมรสอะไรนะสกายรสฮัสเซลนัทหรือว่าพิทาชิโอ something อ่ะคือสกายเอามาให้แต่กินแล้วก็แต่ก็ตักกินแล้วสกายก็แบบเหมือนฟีลว่าหวังว่ารอดูผลว่าจะอร่อยไหมแต่กินอร่อยอร่อยเสร็จก็ถามสกายว่าถังขยะอยู่ไหน แต่มันน่าพี่เต้เนี่ยอืมอร่อยนะถังขยะอยู่ไหนอะไม่คือตั้งแต่จะแบบกินแค่คำเดียวเราทิ้งไงเพราะเราเป็นคนไม่ใช่สายชอบกินของหวานคือแบบคือเออร่อยก็อร่อยอจริงแต่ก็อยากทิ้งแล้วอ่ะก็เลยเนี่ยแหละเดี๋ยวให้ลงคลิปให้ดูขำแต่ว่าไปนั่นแหละเนี่ยคือแบบมีโควต้าขำหมูหลุดออกมาประมาณ1,000,000 ตัวจริงหมูตกบ่อยมากแต่เนี่ยเดี๋ยวรอทริปนี้พี่เตโดนสัตว์กัดไปกี่ชนิดอ่ะพิมพ์มาลาอูพิมพ์มาดกี่ตัวฉันเบื่อที่จะใช้คำแปลแล้วเพราะมันผิดตลอดเลยนี่ใช่ใช่ ป่ะวันสุดท้ายแล้วบ้านเราก็ไปตลาดแล้วก็กลับบ้านใช่แล้วก็ไปแอร์พอร์ตเลยอืมใช่ใช่โอเคก็จบวันจบทริปเนาะก็คร่าวๆมาจริงๆก็เจออีกเยอะแยะแต่ว่าแบบเดี๋ยวมันจะ อาจจะลืมไปบ้างใช่อาจจะลืมเดี๋ยวถ้านึกอะไรออกจะมาพิมพ์ทวีตเล่าให้ฟังแต่เรารับพลังมาแล้วเพราะฉะนั้นใครบ้าบอยอย่ามายุ่งกับเรานะเราเราเป็นเราเป็นเซกเมนต์นะใช่พี่เตกำจัดไปแล้วกำจัดไปละตอนนี้แปลงร่างเป็นเซตเทพเซต
เราเรื่องเทพไหมเอาสิ่งที่เรารู้มาเรื่องเทพเรื่องเทพคืออะไรบ้างนะเรื่องเทพอียิปต์โบราณเก้าองค์ที่สำคัญเทพราคือเทพผู้ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งใช่เป็นฟิลไม่แน่ใจว่าถ้าเทียบกับปกรณ์นำกับมิโทโลจีจะเป็นแบบไกอาหรือเปล่าก็เป็นเทพแบบเทพตัวแม่อะไรอย่างงี้ปะใช่แบบว่าทุกอย่างเกิดจากราราหรือเลเรียกได้สองอย่างบาเรเทใช่พของทุกแล้วตอนหลังเขาจะไปเป็นแบบว่าคอลแลบกับเทพอามุนคือเทอามุนพแห่งการแบบเทพแห่งการแบบอืมสิ่งที่มองไม่เห็นเทพแห่งอะไรเงี้ยเป็นเทพอีกเมืองหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วพอเขาย้ายเมืองหลวงไปที่ทีฟส์เขาก็เอาเทพที่เขานับถือจากอันแรกคือเทพราไปแบบคือจะรวมความเชื่อกันเพราะนึกออกเพราะว่าจะทิ้งอันไหนก็ไม่ได้เพราะแบบเหมือนก็เลยต้องผสานรักให้กลมกล่อม อืม ก็เลยกลายเป็นเทพอมุนเทพอมุนรา ฟังตั้งมาแล้วหรือเปล่า ภาษารักให้กลมกล่อมกำใช่ก็เลยเนี่ยแต่พอผสานเทพกับอมุนราแล้วก็แบบเหมือนเทพอมุนเขาก็มีแบบเขาเรียกว่านักบวชของเขาอะที่ต้องทำพิธีที่แบบว่าในการที่จะคอนเนคกับเทพอะเลยเหมือนเลยพอเทพอมุนราเป็นเทพใหญ่สุดปุ๊บอะเขาเรียกว่าความสำคัญของศาสนจักรก็เลยขึ้นมาแบบมีอำนาจขี่กับกษัตริย์กับฟาโรห์อะไรเงี้ยก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยโอเท่าไหร่เขาก็เลยเหมือนแบบย้ายไปนับถือเทพพยายามจะสร้างเทพองค์หมายถึงว่าพยายามจะนับถือไอ้เทพองค์ใหม่ที่ชื่ออะไรนะเอเธนปะประมาณนั้นนะแต่ว่าไม่สักแอเธนเซสใช่ไหมซึ่งแบบเป็นฟิลเทพแห่งแสงเป็นพระอาทิตย์เลยที่แบบคือเทพรายยังเป็นคนที่เป็นพระอาทิตย์เลยแต่นี่เป็นแบบเป็นพระอาทิตย์แบบพระอาทิตย์อะพระอาทิตย์ตะโกนอะอืมพระอาทิตย์อะ เป็นแบบเป็นแสงเลยอ่ะสุดท้ายอืก็มอยู่ได้ประมาณ17 ปีอะไรเงี้ยป่ะ17-18 ปีก็ไม่รอดแล้วก็เลยกลับมาแบบใช่กลับมานับถืออมุนราใหม่อีกครั้งอืมใช่แล้วมีเทพอะไรอีกบ้างนะลึกใช่มีซึ้งมากฮอรัสมีฮอรัสโอซิลิสอนูบิสคือพี่เซตโอซิลิสใช่แต่งงานเป็นสามีของไอซิสไอเดี๋ยวซิสเป็นเทพเซตฆ่าไอซิสนี่โอซิลิสเป็นเทพแบบความรู้นิดนึงป่ะเวทมนต์เทพแห่งความไอซิสใช่ไหมอืมไอซิสเหมือนกันแบบฮีลลิ่งป่ะแบบใช่เรื่องใช่เป็นแบบความรักเลยป่ะความรักด้วยเวทมนต์ด้วยเป็นเทพแห่งเวทมนต์ด้วยใช่เพราะว่าชีเป็นคนฮีลลิ่งประกอบร่างโอซิลิสกลับขึ้นมาใช่ไหมหลัวชีเพราะหลัวชีโดนน้องชีฆ่าเป็นโดนน้องชิ้นๆใช่ไหมฆ่าแล้วก็ฉีกร่างเป็นชิ้นๆชีก็เลยเอาร่างมาประกอบอืมใหม่ แล้วก็จากจากที่ปกครองโลกก็เลยให้ไปปกครองโลกหลังความตายแทนใช่แล้วลูกก็เลยขึ้นมาปกครองมาแก้ฮอรัส แค้นแทนพ่อใช่ปะใช่ฮอลัสค่าจัดการใช่เสร็จก็สนุกดีเหมือนกันนะเรื่องอืมเรื่องสนุกมากเรื่องเทพแล้วแบบว่าที่เราดูอ่ะพี่เตจำได้ไหมไอพิพิธภัณฑ์อันสุดท้ายอ่ะที่เราเห็นแบบอุ้ยกระเป๋านี้อุ้ยรองเท้านี้เฮ้ยมันเหมือนแบบแบรนด์แฟอ๋อชั่นใช่หมดเลยอ่ะใช่จำได้ใช่ใช่ว่าอันนี้แบบเซอจะบอกว่าร์ไพรส์มากมันมีพิพิธภัณฑ์สุดท้ายที่แบบว่ามันมีของที่เป็นพวกเครื่องประดับอ c เซสซอรี่ของพวกฟาโรห์พวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะมีหลายชิ้นมากที่เต้รู้สึกว่าเฮ้ยมันรีเลทกับเลยมีของหรือแบรนด์ไฮแบรนด์หลายๆแบรนด์หรือเออแม้กระทั่งของไม่ต้องแบรนด์ก็ได้แต่ของแบรนด์ส่วนใหญ่ที่แบบเป็นกูเตอร์อะไรอ่ะก็เอาแบบอินสปิเรชันจากสิ่งนี้ไปเยอะมากอืมมีแหวนโรยเวทหนึ่งหรือแบบเหมือนกันเลยอ่ะคล้ายๆเลยแล้วก็มีกระเป๋าใช่จะได้ปะกระเป๋า กระเป๋าจำได้ที่เป็นที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆของเออเดี๋ยวที่เหมือนแบบลงรูปให้ดูคล้ายๆของรวตปะใช่คล้ายๆที่เป็นทรังคล้ายๆทรังเหมือนเดทเลยอืมแล้วก็รองเท้าก็เหมือนโรกระเป๋ายเว่นะของยี่ห้อที่เป็นชื่อกษัตริย์ฝรั่งเศสอะใช่ปะใช่เออ14อืมใช่อุ้ยเขาบอกว่าอย่าเราอ๋อมีคนทักก็บอกว่าอย่าลืมเล่าเรื่องโดนจับตุ๊กตาคือมีอ๋อเพื่อนคนหนึ่งที่ไปใช่ปะเฮ้ยเราไปเล่าที่ไหนคืออ่ะเราเคยเล่าเหรอเขารู้ไม่ได้ไงอะ ไม่คนเพื่อนทักอ๋อเพื่อนอ๋อเพื่อนทักมา เพื่อนร่วมทริปเราอ๋อ เพื่อนยักษ์มาคือเพื่อนทีมเราเนี่ยซื้อ กูทุกทีเลยกูซวยตลอดเลยเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยซื้อตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาแบบเป็ แมนแมวปะวไม่ใช่อนูบิสรูปปั้นใช่ปะแมวแบบรูปปั้นอืมแมวมาใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่อืมรู้จะไปไหนแล้วกระเป๋าเตเป็นคนกระเป๋าใหญ่ก็เขาก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเตปรากฏเตกับสกายก็คือคือเราสองคนจะเป็นฟิลเดินดูพิพิธภัณฑ์นานกันอินอยู่นานกันสองคนที่เหลือเขาจะแบบเหมือนเขาไม่ได้อยู่นานเขาก็จะแบบดูแป๊บเดียวเขาจะแบบไปนั่งรอคาเฟ่คอฟไปขึ้นรถฟี่ช็อปอะไรเงี้ย อืมเสร็จปุ๊บพอเตะกับสกายแบบเหมือนพอถึงเวลาที่ต้องออกแล้วอ่ะก็เดินออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วเขาก็ตรวจกระเป๋าแล้วเขาก็ติดแล้วเขาก็เรียกเตไปสกายจะผ่านไปอืมแล้วเหลือเตแล้วเตก็เฮ้ยอะไรอ่ะปรากฏเขาก็หยิบนี่ออกมาแล้วเขาก็ถามว่าเนี่ยเราขโมยออกมาจาก เออ ขโมยออกมาจาก
พิพิธภัณฑ์เขาซึ่ง เออ นี่ก็รีบแบบดีเฟนต์เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นี่แบบไอบ ซู อ เว ส เนีย มา ซูเว ไอ เนีย บอสมาเยสเดย์แบบอย่ามาไม่ใช่ของนั้นแล้วเขาก็เลยเอาไปส่องดูเงี้ยเหมือนเขาคิดว่าเราจะขโมยของในพิพิธภัณฑ์นั้นไปอ่ะแบบ อืม เฟกเฟ จริ ก ง เขาบอกเฟก เฟก สักพัก เฟก ตรวจสอบเขาก็บอกของปลอมเขาก็เล แย่ ย กว่าเดิม อื เฟ ม ก นั่นแหละเขาก็เลยปล่อยตัวมาเฮ้ยมีแต่เรื่อง เกิดเรื่องทุกวันเลยเนาะ นี่ไม่รู้ตกหล่นเรื่องอะไรแต่ว่าก็ประมาณนี้ เกิดแต่กับ เกิด นี่ แต่ แห กับ ละ เต้ มีคนบอกว่าหนูฟังตั้งแต่หนูเรียนปตรีตอนนี้จบปโทแล้วค่ะ จริงเหรอมันนานมากกว่าตอนนี้เราเล่ามาเป็นชั่วโมงปะ น่าจะชั่วโมงแล้วปะสกาย ชั่ กิ วน โมง ข้าว แล้ว อ เหร ยู่ อ อ่ะนี่ไม่ได้กินข้าวเย็นเลยอะเดี๋ยวกินข้าวทุก เมื่อกี้ถือว่าเป็นข้าวอะไรอะที่เราตอนหลังยิม ที่ อะ เรากิน เที่ยง กันเป็นข้าวอะไรอ่ะแต่เรากินหลังเที่ยง เที่ย ตั้ ง งเยอะปะ ลันช์น่าจะลันช์เช้าเที่ยง ตอนนี้ก็สกายก็ได้ปักหมุดของเฮ้ยนี่อันนี้มีเหมือนสกายเลยอะที่เป็นแบบแผนที่ที่ไว้ดูว่าเราไปประเทศไหนมาแล้วขูดอ่ะที่ปัก อัน หมุด ไหน อะ อะปักหมุดล่า ที่ ขุ เป็น น ท แผ รัพ น ย์ใน ที่ อี ว่า ยิปต์อะเนาะ ไม่แต่ไม่ใช่ของเป็นของโลกเป็นของแบบเป็นของส่วน ของ ก ที่ ลาง โล อะ ก ที่บอกว่า ถ้าเราไปประเทศไหน เออ เราก็คือให้ขู เรา ด จะ ไว้ ปัก อะไรอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวเราต้องหาทริปแบบไปกันใหม่ ใช่เอาแบบลำบากเนาะพวกเราไม่ค่อยชอบอะไรสบาย ใช่สบายมันไม่ใช่พวกเรา ๆจริง เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวคราวหน้า ทุ หาก ค ส น มาชิกไปด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าจะแบบครั้งหน้าจะต้องมีเพราะว่าครั้งนี้มันมีความฉุกละหุกด้วยแหละเนอะ ใช่ แต่คือไปทริปอะไรอย่างเงี้ยคือรู้เลยนะว่าแบบกลับมาไม่รักกันมากขึ้นก็เกลียดกันมากขึ้น กลับมาถ้า คือ ไม่ ทุก มี อ ท ย่า ริ ง ป มัน ต่อ เป็น ไป ถ้าไม่มีทริปต่อ ใช่ ไปก็อันฟอลโล่กันไปเลย จริง คือแบบทุกวินาทีคือเทพเซกเมตพร้อมลงประทับจุติร่างคุณน่ะ เซกเมนต์มาบ่อยพอๆกับเทพีแอรินมีเทพีแอริน ไม่ใช่พี่อาริน เทพีหมู แล้วก็เทพีเซกเมนต์มีสามเทพที่เราไปเจอที่นั่น เกลียดตือบอยไก่ไม่ได้อยู่ที่ประเทศนู้นเหรอทำไมมาอยู่อียิปต์ ได้มีตือบอยก่ายมีเทพีแอรินแล้วก็เซกเมนต์ ใช่ ประมาณ ประมาณนี้ทุกคน โอ้ยครับทุกคนก็ทุกคนน่าจะย่อยหมดแล้วก็ฝันดีนะครับทุกคน ใช่อันนี้เราจนได้หลับแล้วไง กินข้าว เอ้ย ย่ ส อย กายจะลง หลั รู บ ปป่ะเดี๋ยวไปลงรูปกันป่ะ2 ทุ่มแล้วคนจะดูอยู่ ได้ ป่ะ ทุกคนอยากดูที่ไหนอะจากที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ย โหวตมาว่าอยากดูที่ไหนอ่ะเราจะไปละดูอะไรอูฐไหมดูอูฐไหม ดูอูดไหมหรือจะเอากิน หมดแล้ว กินอูดไหม เดย์สาม ผมพี่เตไออูดอะไม่จบแค่นั้นลืม แล้วระหว่างทางอะที่สวนกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นอะอูดตด โอ้ เหม็นมาก บ้าเป็นคืออูฐอ่ะถามจริงตรวจภายในบ้างปะคือทั้งฟัน ทั้งอะไรอ่ะ กินก็กินแต่พืชปะจะมาเหม็นเลยขนาดนั้นอ่ะ จริงไม่แต่ตึกต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าน้องอยู่แต่ในทะเลทรายอาจจะดีไฮเดรตร่างกายอาจจะ ใช่ ขาด ใช่ น้ ใช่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  ำ ก็เลย พยายามโปรเทคนะโปรเทคอูดนะอย่าบูบี้ ตดน่าเกลียดมากเหม็นมาก อูดกัดมีคลิปไหมคะคือคุณอยากเห็นความลิปชุบหลายหุยของพี่ผมเหรอ ตอมเนี่ยขี้อูดได้กันเอาลงอะไรเดียสกายลงรูปอะไรกันดี อูดไหมอูดหรืออะไรดีอะอูดหรือบอลลูนเหรอเขาบอกบอลลูนก็อยากดูอูดนี่กี่โม อู ง ดกี่วะ 2 ทุ่มนะ บอลลูนบอลลูนมันรูปเยอะมากจนแบบมันเลือกนานปะหรือ เลือ ว่าก ยากมาก หรือจะ หรือ ลง วัน อะไร นี้เอากล้องฟิล์มไหมกล้องฟิล์มไหม ฟิล์มไหม ไม่ ฟิล์ ต้ ม อง ไหม เลือกเยอะฟิล์ม นี่ส่งให้ มี สกายหมดแล้วปะ เยอะมาก ส่งให้หมดแล้วนี่ส่งให้หมดแล้ว คิดว่าน่าจะหมดละเหลือพวกรูปวิวอะไรเงี้ยพี่เตย เดี๋ยวส่งรูปวิวเพิ่มให้ เอาอะไรดีอะหรือพรุ่งนี้ไงดี หรือพรุ่งนี้ไหมเอาวันนี้ลงรูปวิวก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวรูปคนค่อยลงพรุ่งนี้ วันนี้ดึกแล้ว วันนี้ขี้เกียจละ คำว่าดึกแล้วกับขี้เกียจแล้วคือความหมายเดียวกันปะ เราพยายามจะทำให้เป็นความหมายเดียวกันแต่จริงมันก็ โอเค ได้ โอเคได้ ทุกคนไปก่อนไปกินข้าวก่อน โอเคบายบายทุกคน บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายสกาย เจอกันพี่เตยสวัสดีครับ บ๊ายบายครับปิดไลฟ์